โอเคมาโอเคอันนี้พี่วินเริ่มนี่แล้วนะกดเรคคอร์ดแล้วนะไม่ต้องกลัวนะมีคลิปให้ดูแน่ๆต้องขออภัยครั้งที่แล้วที่ไม่ได้กดเรคคอร์ดเพราะว่าแบบมันอะไรก็ไม่รู้หลายอย่างเบอร์ด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าตอนที่เอาอะแดปเตอร์มาเหมือนอะแดปเตอร์ตอนนั้นมันอะไรสักอย่างแต่ว่าช่างมันแล้วก็เป็นอะไรนะช่างมันแล้วก็แล้วกันไปนะครับอ่ะพร้อมไหมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะ พี่ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมเหมือนกันโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนกันก่อนจากครั้งที่แล้วจำได้ไหมครั้งที่แล้วสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นได้ยังไงโอเคไม่เป็นไรก็คือครั้งที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับการเกิดสนามแม่เหล็กถูกไหมครับว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันเกิดขึ้นจากถ้ามีแม่เหล็ก2ตัวจำได้ไหมว่าเรามีแม่เหล็ก2ตัวแล้วแม่เหล็ก2ตัวนั้นนะครับมันจะมีตัวทั้งแม่เหล็ก2ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมี2ขั้วเนาะขั้วเหนือกับขั้วใต้แล้วพอทีนี้เนี่ยใครแล้ววะสักคนหนึ่งเขาได้คิดหลักการขึ้นมาว่าถ้าสนามแม่เหล็กที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยมันมีแรงดึงดูดระหว่างกันแสดงว่ามันต้องมีแรงสักแรงหนึ่งก็คือเป็นแรงเคลื่อนแม่เหล็กก็คือตัว FB ถูกไหมซึ่งไอตัวแรงเคลื่อนแม่เหล็กครับจึ๊ดแรงเคลื่อนแม่เหล็กตรงเนี้ยสูตรมันคืออะไรละจำได้ปะ QV ใช่ไหม QB ใช่ปะอะไรสักอย่างเดี๋ยวแป๊บนึงนะ QV B ถูกไหมไซน์ใช่ปะ C อันนี้ก็คือในกรณีที่เป็นแรงขึ้นแรงแม่เหล็กถูกไหมครับ แต่ตัวต่อไปเนี่ยเมื่อเรารู้แล้วว่าแบบสนามแม่เหล็กมันเกิดขึ้นได้ยังไงทีเนี้ยใน chapter 29เราพูดถึงว่าสนามแม่เหล็กที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าถูกไหมครับทีนี้หลักการก็คล้ายๆกันเลยถ้าสมมติว่าในขดลวดตัวนั้นเนี่ยมันเกิดสนามแม่เหล็กแสดงว่าถ้าไอตัวที่เกิดสนามแม่เหล็กเนี่ยมันมีความสามารถที่จะเกิดกระแสไฟฟ้าได้แสดงว่าไอตัวกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันก็ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เหมือนกันคีย์นี้มันเป็นคีย์สำคัญเลยนะที่จะเอาแบบว่าไปสร้างอย่างอื่นที่แบบเยอะแยะมากมายการเหนี่ยวนำก็เกิดขึ้นจากตัวนี้เช่นกันเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันดีกว่าคือในครั้งที่แล้วเราเรียนถึงว่าเราจะมีขดลวดตัวหนึ่งถูกไหมครับขดลวดตัวนี้มันเป็นขดลวดแท่งยาวแท่งหนึ่งจึ๊ดเป็นแบบนี้ถูกปะซึ่งลวดตัวนี้มันเป็นลวดแท่งยาวพอเป็นลวดแท่งยาวตัวนี้เขาได้ทำการนำตัวสนามแม่เหล็กนะมาวนรอบตัวลวดตัวเนี้ยแล้วทีนี้ปรากฏว่าอีสนามแม่เหล็กตรงเนี้ยมันมีทิศทางที่เป็นทวนเข็มนาฬิกาจำกดมือขวาได้ไหมถ้าเอาสมมตินะให้นิ้วโป้งให้นิ้วโป้งเป็นตัวลวดแล้วตัวนิ้วทั้ง4นิ้วของเราเนี่ยเป็นสนามแม่เหล็กแล้วเรากำตรงนี้มันคืออะไรทิศทางของอะไรทิศทางทวนเข็มนาฬิกาถูกไหมตรงนี้เป็นขดลวดนะแล้วก็เรากำมันคือการคอสโปรดักที่ได้นิ้วโป้งมันชี้ขึ้นแสดงว่าทิศทางของกระแสไฟฟ้าที่ได้มันก็เป็นทิศอะไรทิศขึ้นถูกไหมแล้วทีนี้เราเทียบกับตัวเพจพอเรามาเทียบกับตัวเพจเสร็จปุ๊บมันกลับกลายเป็นว่ามันทำไมมัน out of page ถูกปะโอเคตัวเนี้ยทิศของกระแสมันก็จะมีทิศขึ้นกลับกันมีขดลวดอยู่ตัวหนึ่งอีกตัวเหมือนกันซึ่งอีขดลวดตัวนี้เนี่ยครับมันมีสนามแม่เหล็กเหมือนกันโอ้ตายแล้วทำไมสนามแม่เหล็กเป็นเหลี่ยมโอเคสนามแม่เหล็กเป็นแบบนี้เหมือนกันแต่สนามตัวเนี้ยแทนที่ในเคสเนี้ยมันเป็นการวนทวนเข็มนาฬิกาถูกไหมแต่อีกสนามตัวเนี้ยสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยมันวนผิดแบบไม่ได้ผิดปกติหรอกมันสามารถวนได้หลายทิศทางตัวเนี้ยมันวนเป็นทิศทางตามเข็มนาฬิกาจิ๊ดตึ๊ดเมื่อเราวนทิศทางตามเข็มนาฬิกาเอามือขวาขึ้นมาไอตัวมือขวาตัวนี้ครับเมื่อเราวนทิศตามเข็มใช่ไหมสังเกตไหมเวลาเราทวนเข็มเรากำง่ายมากแต่พอเราวนทิศทางตามเข็มนาฬิกามันเหมือนกับว่าเรากำลังขัดกับตัว
ธรรมชาติที่มันเป็นอยู่ถูกปะมันก็เลยกำออกมาแล้วโปรดักที่ได้อ่ะกระแสทิศทางที่ได้มันจะเป็นทิศทางลงทิศทางที่ได้นะมันจะเป็นทิศทางลงแบบนี้ซึ่งเมื่อเราไปเทียบกับเพจเมื่อเรากำมันตามเข็มนาฬิกาเราให้กระดานตัวนี้เป็นเพจก็ได้แล้วพอเรากำปุ๊บทิศทางที่ได้มันเข้าไปในเพจมันก็เลยมีสัญลักษณ์2ตัวก็คือตัวนี้มันจะเป็นวงกลมตึ๊กตึ๊กตัวนี้คือ into the page จำไว้ให้ดีนะ into the page เพราะว่าโจทย์บางข้อเราต้องบอกทิศทางของตัวสนามแม่เหล็กด้วยแล้วก็บอกตัวทิศทางของกระแสด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นจุดแบบนี้ถูกไหมครับมันก็จะเป็น out of อะไรครับ out of page หรือว่า out of the page ก็ได้ขอโทษครับทุกคนจึดโอเคทีนี้อีตัวที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้มันคือสนามแม่เหล็กที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าทีนี้ก็จะมีนักวิทยาศาสตร์หลายคนเลยเขาก็ได้มาทำการสรุปว่าหากว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยมันสามารถเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นได้แสดงว่ากระแสไฟฟ้ามันก็ถ้ามันมีกระแสไฟฟ้าอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่มันก็สามารถทำให้เกิดสนามแม่เหล็กขึ้นมาได้เหมือนกันทีนี้พี่จะมาทวนสูตรให้สูตรแรกจำสูตรของบริโอสวาดได้ไหมที่เขาพูดถึงระยะของ ds ในตัวขดลวดว่าถ้าเราไปตัดขดลวดระยะใดระยะหนึ่งมาสมมุตินะตึ๊ดไปตัดขดลวดตัวนี้มาซึ่งระยะตรงนี้ครับมันคือ ds แสดงว่าในระยะทุกตัวสนามไฟฟ้าเวลามันเคลื่อนที่มันต้องเคลื่อนที่ทำไมกันมันต้องเคลื่อนที่สม่ำเสมอกันไปทุกที่ถูกไหมบริโอสวาดเขาก็เลยได้สูตรนี้มาครับก็คือสูตรของบริโอสวาดนะไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะถูกแหละจึ๊ดก็คือ db ก็คือ d ตัวสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยเทียบอะไรเมื่อเราเทียบมันมาเราต้องนำมันมาทำไมเราอยากรู้ว่าถ้าว่าไอตัวสนามแม่เหล็กมันเคลื่อนไปเราต้องการความเปลี่ยนแปลงเราจะใช้ดิฟแต่ถ้าเราต้องการรู้ว่ามันเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่เราต้องใช้การอินทิเกรตแล้วเมื่ออินทิเกรตออกมาโปรดักที่ได้ออกมามันจะเท่ากับมิวศูนย์ถูกไหมคูณ i ไซน์4ส่วนด้วยอะไรครับ4 pi r กำลัง2ถูกปะซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นไซน์ซีตาก็ได้เหมือนกันโอเคอันนี้คือสมการตัวแรกที่จะต้องใช้นะสมการต่อไปก็คือจำแอมแปร์ได้ไหมแอมแปร์ตรงเนี้ยเป็นหน่วยของกระแสไฟฟ้าถูกป่ะแสดงว่าคุณแอมแปร์คนนี้ก็น่าจะคิดค้นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าเหมือนกันคุณแอมแปร์เขาบอกว่าในสูตรของแอมแปร์ลอนะครับสูตรของแอมแปร์ลอเนี่ยเขาได้กล่าวว่าถ้าหากเราอินทิเกรตตัวสนามแม่เหล็กเทียบกับระยะใดสักระยะหนึ่งให้ระยะตรงนี้เป็นระยะ ds จะมีค่าเท่ากับมิวศูนย์ i n close i n close ตัวนี้คืออะไรคือผลิตภัณฑ์ที่ได้มาถูกไหมในขดลวดเราเข้าไปดูในนี้ถูกปะเมื่อกระแสเนี่ยมันเดินทางไปสนามไฟฟ้ามันก็อยู่ในนี้เหมือนกันเพราะเมื่อกระแสมันเดินทางไปแสดงว่ากระแสเนี่ยมันอยู่ในนี้มันสามารถออกไปจากตัวขดลวดตัวนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ถูกไหมแสดงว่าพื้นที่ตัวเนี้ยมันคือพื้นที่ที่กระแสมันเคลื่อนอยู่แล้วมันไม่ได้ไปไหนมันอยู่ในพื้นที่ที่ปิดล้อมไว้ก็เลยได้มาเป็น i enclose ตัวนี้นะโอเคตัวต่อไป back to basic กลับมาที่เดิมก็คือสูตรที่ต้องใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ flux จำ flux ได้ไหม flux ของสนามไฟฟ้า electric อะไร electric field ถูกไหมครับจำได้ไหมสูตรคือต้องจำได้แล้วนะ flux ของสนามไฟฟ้าจะมีค่าเท่ากับ e คูณ a ถูกไหมแล้วไอตัวเนี้ย product ตัวเนี้ยมันก็ได้มาจากการอินทิเกรตอีกเหมือนกันอินทิเกรต e dA ก็คือจำได้ไหมว่าตัวสนามไฟฟ้ามันเคลื่อนที่ไปทุกที่ประจุมันเคลื่อนที่ไปทุกที่มันพุ่งผ่านออกไปทุกที่แล้วมันทำการ
ตั้งฉากกับตัวของพื้นผิวนั้นๆไอ้พื้นผิวนั้นๆตัวนี้แหละมันก็คือ dA ในทุกพื้นที่ที่ได้ออกมาตัวเนี้ยมันเลยเป็นจุดที่ทำให้เกิดฟลักซ์ของสนามไฟฟ้าอันนี้ต้องจำได้นะโอเคทีนี้มันก็ประมาณนี้แหละที่เราจะต้องใช้ความรู้เดิมของเราในการหาเดี๋ยวขอขยายให้นะครับ sorry โอเคซึ่งใน chapter ที่28 29ป่ะเราก็จะต้องแบบว่าใช้ความรู้เดิมของตัวทั้งฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กแรงระหว่างแม่เหล็กแล้วก็ตัวสนามไฟฟ้ามาใช้ทำโจทย์ด้วยทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงสมการของแอมแปร์ถูกไหมก็คือแอมแปร์ลอตรงนี้เลยละปะเลยละทีนี้เนี่ยจากกฎเดิมของแอมแปร์ที่เขาบอกว่าแอมแปร์เนี่ยเขาได้ทำการทดลองอันนี้เป็นการทดลองของแอมแปร์นะครับตรงนี้มันเป็นการทดลองของแอมแปร์เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อนการทดลองของแอมแปร์ที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าหรือว่าตรงนี้ขึ้นมาพอแอมแปร์เนี่ยเขาได้ทำการทดลอง2ตัวการทดลองตัวแรกสังเกตว่าแอมแปร์เนี่ยเขาได้สร้างวงลวดหนึ่งขึ้นมาวงลวดตัวนี้เนี่ยครับเขาให้มันติดกับตัวอะไรตัวแอมมิเตอร์ถูกไหมแอมมิเตอร์ตัวนี้เอาไว้ใช้วัดกระแสไฟฟ้าทีนี้แอมแปร์เขาคิดอะไรไม่รู้เขาถ้าทฤษฎีของใครแล้วนะที่พูดว่าสนามแม่เหล็กมันทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าแสดงว่าไอ้ตัวกระแสไฟฟ้าตัวเนี้ยมันก็ต้องมีแรงอะไรสักอย่างที่ทำให้เกิดสนามแม่เหล็กได้เหมือนกันทีนี้แอมแปร์เนี่ยเขาก็ได้ทำการเอาแท่งแม่เหล็กนะแท่งแม่เหล็กตรงเนี้ยเอาขั้วเหนือเนี่ยทิ่มเข้าไปจำได้ปะมันทิ่มเข้าทิ่มออกทิ่มเข้าทิ่มออกแล้วสิ่งที่มันปรากฏขึ้นก็คือว่าในแอมมิเตอร์เข็มมันกระดิกแล้วไอ้เข็มที่มันกระดิกตรงเนี้ยมันคือตัวที่วัดว่ามันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นจริงๆแสดงว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยที่แอมแปร์เนี่ยเขาได้ทำการทดลองตัวนี้มันจริงเว้ยแต่ทีนี้ด้วยความที่เขารู้สึกว่าถ้าฉันไม่ได้แค่เอาตัวแม่เหล็กเนี่ยมาทิ่มเข้าทิ่มออกอย่างเดียวล่ะฉันทำอีกตัวหนึ่งตัวเนี้ยมันคือ first experiment ของเขานะครับจำได้ไหมคำว่า experiment ใน lab ก็คือผลการทดลองถูกปะตัวนี้ก็เหมือนกันตรงนี้คือ second experiment ก็คือการทดลองที่2ของเขาการทดลองที่2ของเขาเนี่ยเขาเหมือนเดิมเลยเขาเอาวงลวดตัวแรกเนี่ยตั้งอยู่ที่เดิมวงลวดตัวแรกของเขามาตั้งอยู่ที่เดิมปุ๊บแต่สิ่งที่เพิ่มมาคือเขาสร้างวงลวดอีกตัวนึงมาให้กลายเป็นวงจรเลยแล้วทีเนี้ยเขาอยากทดสอบว่าอี2ตัวเนี้ยถ้าเดิมในการทดลองแรกเนี่ยมันมีปัจจัยแฟกเตอร์หนึ่งขึ้นมาที่มันทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าได้แสดงว่ากระแสกับกระแสถ้ามันเกิดพร้อมกันได้มันก็ต้องทำให้เกิดกระแสที่วนอยู่ในลูปนั้นได้เช่นกันถูกไหมการทดลองที่2ของเขาเนี่ยเขาก็เลยเอากระแสเนี่ยมาทดสอบว่าถ้ากระแสเวลามันวิ่งเนี่ยแล้วฉันทำการสร้างอีกวงจรนึงขึ้นมาโดยที่วงจรนั้นเนี่ยฉันมีแหล่งจ่ายอยู่แอมแปร์เขามีแหล่งจ่ายอยู่ไอ้แหล่งจ่ายตัวนี้เนี่ยเขาก็สร้างสวิตช์มันขึ้นมาด้วยทีนี้เขาอยากทดสอบว่าถ้าสมมุตินะเล่นทีเผลอขึ้นมาสับสวิตช์ตัวนี้ลงอีตัวเนี้ยคิดว่ามันจะเกิดกระแสไฟฟ้าปะถ้าตัวเนี้ยเราปล่อยไฟแล้วนะคิดว่ามันจะเกิดไหมเกิดใช่ไหมใช่ทฤษฎีของเขาเป็นจริงก็คือตัวเนี้ยครับมันจะเกิดแรงหนึ่งขึ้นมาเหมือนกันที่เมื่อสนามแม่เหล็กมันก็ทำจากแม่เหล็กนั่นแหละเมื่อปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาทั้งอีกวงจรหนึ่งเมจินอะไรสักอย่างขึ้นมาไม่รู้อัศจรรย์มากทำให้อีตัวเข็มตัวเนี้ยมันกระดิกเหมือนกันพอเรากลับมาดูนะตัวเนี้ยขอสรุปสั้นๆเลยแม่เหล็กตัวเนี้ยง่ายๆตัวแม่เหล็กมันทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นในการทดลองแรกนะก็คือเขาทิ่มแม่เหล็กใช่ปะทิ่มเข้าทิ่มออกทิ่มเข้าทิ่มออกในลูปนี้ทีเนี้ยสมมติฐานของเขาตัวแรกมันเป็นจริงเว้ย
ตัวที่สองก็เหมือนกันเขาสร้างวงลวดขึ้นมา2 วงลวด2 วงนะแล้วมันทำให้เกิดการวิ่งกันของกระแสเกิดขึ้นทำให้เกิดตรงเนี้ยการวิ่งของกระแสเกิดขึ้นทีนี้เมื่อเปิดปิดตัวสวิตช์นี้ขึ้นมาบ่อยครั้งบ่อยขึ้นบ่อยมากขึ้นเปิดปิดมาเปิดปิดมันก็ทำให้เกิดกระแสที่วิ่งไปแบบว่าวิ่งตลอดครบวงจรอ่ะตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดกระแสที่วิ่งครบทั้งวงจรซึ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่สร้างกระแสวนอยู่ในเนี้ยอยู่ได้แบบนานมากเก็ตไหมอันนี้คือการทดลองของแอมแปร์ทั้ง2การทดลองซึ่งแอมแปร์เนี่ยเขาก็ได้พิสูจน์มาแล้วว่าไฟฟ้ามันมีจริงว่ะกระแสมันมีจริงว่ะพอกระแสมันมีจริงปุ๊บคนต่อไปที่เราจะพูดถึงคือบุคคลคนนี้ฟาราเดย์ลอเขาค้นพบอะไรจำแนวคิดเรื่องอันนี้ได้ปะแนวคิดเรื่องอิเล็กทริกฟิลด์ฟลักของสนามไฟฟ้าถ้าประจุมันเดินทางไปสักที่ใดที่หนึ่งเดินทางผ่านพื้นที่ผิวใดพื้นที่ผิวหนึ่งมันทำให้เกิดฟลักของสนามไฟฟ้าขึ้นมาแสดงว่าถ้าสนามแม่เหล็กตรงเนี้ยแม่เหล็กตรงเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปมันก็ต้องทำให้เกิดฟลักเหมือนกันถูกไหมทีเนี้ยมันเลยเป็นที่มาของฟาราเดย์ลอว่าถ้าฉันจะพิสูจน์ว่าฟลักตรงเนี้ยของสนามแม่เหล็กมันเกิดขึ้นได้จริงๆฟลักของสนามแม่เหล็กตรงเนี้ยพี่ก็เลยฟาราเดย์เนี่ยเขาก็เลยทำการว่าฟลักของสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยที่มันเกิดขึ้นได้มันก็จะเกิดจากการอินทิเกรตของตัวสนามแม่เหล็กเองคูณดอทเนาะกับพื้นที่ใดสักพื้นที่หนึ่งก็คือ dA เหมือนกันซึ่ง dA ตรงเนี้ยครับมันคือพื้นที่ผิวใดๆในพื้นที่หนึ่งทีนี้สมการตัวเนี้ยเมื่อโซลมันออกมาแล้วผลิตภัณฑ์ที่ได้มันก็คือ B คูณกับ A ก็คือพื้นที่ใดๆตัวเนี้ยครับสูตรเนี้ยมันก็เลยเป็นสูตรต้นฉบับเลยนะของ magnetic flux ที่กระทำในพื้นที่ใดๆ in area A แล้วความมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งที่ฟาราเดย์ค้นพบคือเมื่อกี้ที่พี่ได้พูดไปก็คือว่าทิศทางของสนามไฟฟ้าถูกไหมถ้ามันเป็นกรณีของสนามไฟฟ้าเมื่อมันพุ่งผ่านมันพุ่งผ่านที่ใดที่หนึ่งแล้วใช่ปะแบบเนี้ยมันก็จะกระทำการตั้งฉากกับตัวพื้นที่ผิวพื้นที่นั้นสนามแม่เหล็กก็เหมือนกันครับไม่มีอะไรต่างกันเลยสนามแม่เหล็กก็เหมือนกันถ้าสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยถ้านะ B มันตั้งฉากหรือเป็นแบบนี้นะกับพื้นที่ A ง่ายๆคีย์ตรงเนี้ยมันก็คือจะได้ฟลักของสนามแม่เหล็กออกมาแล้วฟลักของสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยความหมายของมันก็คืออัตราการพุ่งผ่านครับอัตราการพุ่งผ่านของสนามแม่เหล็กในพื้นที่ A เกิดขึ้นโอเคนะทีนี้อันนี้คือสมการมันแค่สมการเริ่มแรกนะต่อไปฟาราเดย์เหมือนกันฟาราเดย์ได้ค้นพบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าสมมุติว่าฟลักตัวเนี้ยจำได้ป่าวว่าสนามแม่เหล็กมันเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาผ่านพื้นที่ผิวใดพื้นที่ผิวนั้นแล้วเนี่ยมันทำให้เกิดฟลักแล้วฟลักตัวเนี้ยถ้ามันผ่านไปอีกเวลานานๆเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงถูกไหมแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงตัวนี้เนี่ยเริ่มแรกเราไม่สามารถหาได้แต่สิ่งที่เราจะสามารถโซลมันได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเราต้องนำไปดิฟเทียบกับเวลาก็คือตัวนี้ครับ
สูตรตัวนี้นะมันคือการนำเอาตัวฟลักของสนามแม่เหล็กมาดิฟเทียบเวลาก็คือ d ฟลัก b by dt สิ่งที่ได้สมการที่ได้นะคือตัวเนี้ยเป็นแรงเคลื่อนไฟฟ้าครับแรงเคลื่อนไฟฟ้านะเรารู้ว่าเมื่อทำการดิฟตัวฟลักมันออกมามันจะได้แรงเคลื่อนไฟฟ้าและแรงเคลื่อนไฟฟ้าตัวนี้มันคืออะไรสังเกตไหมเวลาที่เราจะในแคลก็ได้ในแคล2อ่ะการดิฟอ่ะมันคือการหาว่าถ้าเราจะสามารถเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงใดการเปลี่ยนแปลงหนึ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งอย่าง du ใช่ปะที่จำได้ du by dt มันก็คือการดิฟของสมการ u เพื่อเทียบว่าไอสมการ u ตัวนี้มันคือสมการอะไรสักอย่างเมื่อหาความเปลี่ยนแปลงไป d by dt ไปดิฟเทียบเวลาถ้าอีกเวลาหนึ่งมันผ่านไปแสดงว่า u ตัวนี้มันก็ไม่น่าจะเหมือนเดิมแล้วถูกปะฝักแม่เหล็กก็เหมือนกันครับเมื่อมันผ่านไปเวลามันเป็นสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะมันไม่มีทางหวนกลับถูกปะแสดงว่าอีฟลักตัวเนี้ยพอมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเราไม่ตอนแรกเราไม่สามารถหาการเปลี่ยนแปลงของตัวฟลักได้แต่พอเรามาทำการใช้ differential ในการดิฟเทียบเวลาเราจะสามารถได้สิ่งนี้มาก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าซึ่งไอแรงเคลื่อนไฟฟ้าตรงนี้ครับมันคืออัตราการเปลี่ยนแปลงไปของตัวฟลักของสนามไฟสนามแม่เหล็กอัตราการเปลี่ยนแปลงไปของสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยเราจะใช้สัญลักษณ์ก็คือ e แบบนี้ครับโอเคนะก็คือสมการตัวนี้แหละจึ๊ดแล้วสังเกตไหมมันก็ต้องมีลบด้วยอย่าลืมนะถ้าในโจทย์อ่ะมันไม่มีลบแสดงว่าเราไอโจทย์อ่ะเนี่ยมันคือสูตรสมการตั้งต้นของตัวแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่เกิดจากสนามแม่เหล็กอย่าลืมนะถ้าเราจะดิฟอย่าลืมว่าตัวสนามแม่เหล็กอ่ะมันเกิดการเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องใส่ลบข้างหน้าให้มันด้วยมันเปลี่ยนไปทุกครั้งมันไม่ได้บวกมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่มันก็ลดลงเทียบกับเวลาที่มันไปเรื่อยๆอันนี้เก็ตนะโอเคส่วนเลนส์รอเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีเดี๋ยวตอนนี้เข้าโจทย์ข้อแรกครับอันนี้ chapter 30เดี๋ยวเชิญพี่นัทจังครับมาก็เดี๋ยวพี่จะพาทำโจทย์ข้อแรกเลยนะก็คือเดี๋ยวพี่แปลโจทย์ก่อนแล้วกันก็คือโจทย์ข้อแรกอ่ะเดี๋ยวนึงนะวินเนอร์ไอ้นี่อยู่ไหนอยู่ในโอเคก็คือโจทย์มันบอกว่ามันมีรางโลหะ2อันเนี่ยวางทำมุมฉากกันนะก็คืออันนี้เนี่ยอันเนี้ยคือมันกำลังทำมุมฉากกันใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่ามีแท่งโลหะวางพาดสัมผัสกับรางโดยเริ่มเคลื่อนที่จากจุดยอดก็คือตรงนี้ที่เวลา t เท่ากับ0แล้วเขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับ 5.2 เมตรต่อวินาทีเนาะแล้วเขาก็ให้สนามแม่เหล็กมาด้วยอันนี้คือตัวสนามแม่เหล็กนะตัว B คือสนามแม่เหล็กโอเคแล้วทีเนี้ยเขาบอกสิ่งที่โจทย์ถามคือเขาถามว่าฝักแม่เหล็กที่ผ่านพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือตรงเนี้ยณเวลา t เท่ากับ3 วิเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่ก็คือเขาถามอันนี้เนาะโอเคนะแล้วก็ข้อ B เนี่ยเขาถามว่าไอ EMF คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าใช่ไหมโอเค EMF เนี่ยมันเกิดขึ้น EMF ที่เกิดขึ้นในสามเหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ส่วนข้อ C ก็คือถ้าตัว EMF มันอยู่ในรูปเนี้ยค่า n ที่อยู่ตรงเนี้ยจะเท่ากับเท่าไหร่โอเคนะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถามมันขึ้นเนาะโอเคมาก็เดี๋ยวพี่จะพาทำโจทย์ข้อแรกเลยละกันเดี๋ยวนี้วางไว้นี่ก็ได้มาข้อ A
โอเคเดี๋ยวพี่เริ่มข้อ A เลยนะข้อ A อะสิ่งที่เขาถามคือฝักโอ้โหเขียนเละมากนิดนึงนะทุกคนขอตั้งอันนี้ก่อนโอเคข้อ A อะเขาถามตัวฝักไฟฟ้าเนาะซึ่งฝักไฟฟ้าที่พี่จะใช้สูตรอะพี่จะใช้สูตรนี้ก็คือเหมือนที่พี่วินเนอร์อธิบายไปเลยจะใช้สูตรนี้ในการหาเลยนะโอเคแล้วทีเนี้ยตัวโจทย์อะเขาให้ค่า b มาแล้วใช่ไหมค่า b ของเราก็คืออันนี้พี่ก็จะเอาค่าเนี้ยมาแทนตรงนี้เลยก็คือจะเป็น0.35อย่างนี้ส่วนค่า a อ่ะเราจะเห็นว่าค่า a เรายังไม่ได้หาเนาะยังไม่มีค่า a ให้เราแทนลงไปค่า a มันก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอันนี้พี่ก็จะใช้วิธีหาแบบว่าเหมือนหาพื้นที่สามเหลี่ยมปกติเลยเดี๋ยวพี่เขียนรูปออกมาอันนี้คือพี่วาดจากรูปนี้มาไว้เป็นรูปนี้นะชุบซึ่งพื้นที่สามเหลี่ยมอ่ะพี่จะแบ่งอย่างนี้เลย ก็คือตรงส่วนเนี้ยพี่ขอแทนเป็นเฮดละกัน อันนี้คือส่วนสูงตั้งฉากของมันเนาะส่วนตัวฐานของมันอ่ะก็คือเหมือนเอาตัวเนี้ย2 ด้านใช่ไหมมันก็จะบวกกันเป็น2 เฮดอย่างนี้นะเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมที่เท่ากันเนาะอย่างนี้แล้วพี่ก็จะหาตัวพื้นที่ได้แล้วก็คือเอา A เนี่ยมาเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูงก็คือสูตรหาพื้นที่ปกติของสามเหลี่ยมโอเคแล้วก็พี่จะแทนค่าลงไปเลยนะก็คือ1/2คูณฐานก็คือค่านี้เนาะ2 เฮดพี่ก็จะแทน2 เฮดเข้าไปแล้วก็คูณสูงก็คือเฮดอันนี้ได้แบบนี้ซึ่งไอค่าเฮดของเราอะเราสามารถเปลี่ยนมันได้เนาะแบบว่ามันก็คืออันเนี้ย h เท่ากับ vt ทุกคนคุ้นๆไหมมันก็คือสูตรเดียวกับ s เท่ากับ vt เนาะก็คือหาระยะโอเคนะพี่ก็จะเอาตัว vt อันเนี้ยมาแทนตำแหน่ง h ทุกตัวก็จะได้เป็น1/2คูณ2 vt คูณ vt อย่างนี้โอเคนะแล้วพี่ก็จะตัดเลข2ออกมันหารกันได้เนาะทีนี้ค่า a ของพี่อ่ะจะได้ออกมาเท่ากับ v กำลัง2 t กำลัง2โอเคแค่นี้เลยแค่หาพื้นที่สามเหลี่ยมปกติเลยโอเคแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาค่าตรงเนี้ยมาแทน a ตรงนี้นะพี่ก็จะแทนลงไปเป็นฝักเท่ากับ0.35คูณ v กำลัง2 t กำลัง2นี้แค่นี้เลยไม่มีอะไรมากชุบเสร็จแล้วค่า v ของค่า v ตรงเนี้ยโจทย์เขาให้มาแล้วเนาะว่ามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่เท่ากับ 5.2 เมตรต่อวินาทีพี่ก็จะเอา 5.2 เนี่ยลงไปแทนค่า v จะได้เป็นฝักโอ้โหฝักเท่ากับ 0.35 คูณกับ 5.2 กำลัง2 t กำลัง2อย่างนี้โอเคเรียบร้อยแล้วพี่ก็จะหาค่าออกมานะก็คือเอา 0.35 ไปคูณกับ 5.2 กำลัง2อุ๊ยเดี๋ยวพี่ย้ายนี้ออกมาค่าที่ได้ออกมาเนี่ยจะเท่ากับ 9.46 t กำลัง2อย่างนี้โอเคเนี่ยอันนี้คือค่าฝักที่เราได้มาเลยเดี๋ยวพี่สี่เหลี่ยมไว้เรียบร้อยแล้วทีเนี้ยในโจทย์อ่ะเขาถามค่าฝักที่เวลา3 วินาทีเนาะเราก็แค่เอา3 วินาทีตรงเนี้ยมาแทนทีตรงนี้ได้เลยเราก็จะหาค่าฝักณเวลา3 วินาทีได้จะเป็นที่ทีเท่ากับ3 วิชุบ9.46คูณ3กำลัง2อย่างนี้ได้เลยแล้วพี่ก็จะคิดเลขออกมาให้เลยแล้วกันเนาะค่าฝักก็จะเท่ากับ 85.2 พี่จำไม่ได้ว่าหน่วยนี้มันเรียกว่ายังไงนะมีใครจำได้ไหม
เวเบอร์ใช่ไหมโอเคโอเคได้ 85.2 เวเบอร์ขอบคุณครับจิบนี่เสร็จแล้วข้อแรกมีแค่นี้เลยข้อ A เดี๋ยวพี่ให้เราจดก่อนแล้วกันจิบโอเคนะงั้นเดี๋ยวพี่ไปข้อ B ต่อเลยแล้วกันเนาะจะเพราะว่าเหลือวันนี้มีหลายข้อ มีตั้ง7 ข้อว่าใช่งั้นเดี๋ยวพี่ไปข้อ B ก่อนเลยแล้วกันข้อ B อ่าข้อ B เขาถามไอ้นี่เนาะ EMF ใช่ไหมเนี่ยที่เขาถาม EMF ในพื้นที่สามเหลี่ยมตรงเนี้ยเท่ากับเท่าไหร่เนาะพี่ก็เขียนสูตรก่อนสูตร EMF เหมือนที่พี่วินเนอร์อธิบายเมื่อกี้เป๊ะๆเลยก็คือจะเป็น EMF เท่ากับลบดิฟฟักส่วนด้วยดิฟทีอย่างนี้โอเคพี่จะใช้สูตรนี้ในการหา EMF นะก็คือวิธีหาข้อ B อ่ะเราจะเห็นว่าไอ้ค่าฝักตรงเนี้ยคือเราหามาแล้วเนาะมันก็คือฝักจากข้อ A ใช่ไหมเราก็แค่เอาค่าเนี้ยมาแทนแต่ว่าเขายังพี่แนะนำว่าเอาอันนี้มาก่อนแล้วกันเนี่ยเอาค่าฝักอันเนี้ยที่แบบว่ามันยังไม่ได้แทนค่า t ลงไปเนาะเอามาแทนในอันนี้มันก็จะเป็นลบ d วงเล็บ9.46 t กลาง2 y ส่วน dt โอเคเราแค่เอามาแทนค่าอย่างนี้ได้เลยแล้วเราก็ดิฟมันออกมาดิฟตามปกติเลยก็คือจะได้เท่ากับลบ 18.92 t โอเคนะแล้วทีนี้ตัวโจทย์มันก็ถามถึงตัวโจทย์เขาก็ถามที่เวลา3 วิเหมือนกันเนาะเนี่ย at that time ก็คืออีตัวเนี้ยเขาถามที่3 วิเหมือนกันแล้วแค่แทน3เข้าไปใน t ได้เลยก็จะเป็นลบ 18.92 คูณ 3ก็จะได้ EMF ของข้อนี้มาเท่ากับลบ 56.8 โวลต์แบบนี้โอเคเรียบร้อยข้อ B ได้เลยเดี๋ยวพี่ซูมออกให้เห็น A ด้วยแล้วกันโอเคเรียบร้อยมีแค่นี้เลยชิบโอเคแล้วเดี๋ยวจะไปข้อ C ข้อ C ก็ง่ายๆเลยข้อ C เนี่ยเขาถามว่าถ้าเกิดตัว EMF ที่เราหามาเนี่ยอยู่ในรูปของอันเนี้ย EMF เท่ากับ AT กำลัง n น่ะเขาถามว่าตัว n ของ e รูปเนี้ยจะเท่ากับเท่าไหร่ก็เดี๋ยวพี่เขียนให้ดูแล้วกันก็คือเขาถามว่าถ้า EMF อยู่ในรูปแบบนี้ชุบแบบนี้เขาจะถามตัว n ว่ามันเท่ากับเท่าไหร่เนาะเราก็แค่เอาตัว EMF ที่เราได้จากข้อก่อนหน้านี้ก็คือนี่เดี๋ยวพี่เขียนสี่เหลี่ยมไว้นี่เราแค่เอา EMF ค่าเนี่ยมาเทียบกับรูปอันนี้ได้เลยก็คือจาก EMF เท่ากับลบ 18.92 t เนี่ยพอมันเทียบกับรูปเนี้ยค่า A มันก็คือสีไฮไลท์เดียวกันเฉยเลยชุบค่า A มันก็คือ18ลบ 18.92 ส่วนอันนี้คือ t แค่นี้เลย t แสดงว่า n ที่เขาถามหามันก็คือตรงนี้เนาะซึ่งตัว t ของเรามันยกกำลัง1อยู่ใช่ไหมนี่ยกกำลัง1แสดงว่าคำตอบของเราA เนี่ยมันจะเท่ากับลบ 18.92 ส่วน n เท่ากับ1
ซึ่งเขาถามค่า n เนาะเราก็จะเขียนตอบไปเลยว่า value of n เท่ากับ1แค่นี้เลยคำตอบเสร็จแล้วข้อนี้นี่ข้อนี้เห็นกันใช่ไหมหรือซูมนิดนึงดีโอเคนะแค่นี้เลยข้อ1เสร็จแล้วไม่ยาก ไม่ยากเลยก็ไอตรง A ตรงเนี้ยถ้าสมมุติมันเป็นรูปอื่นที่ไม่ใช่สามเหลี่ยมแล้วก็ใช้สูตรหาพื้นที่ของรูปนั้นๆไปเลยนะโอเคนะเดี๋ยวพี่ให้เราไอ้นี่ก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวพี่จะไปข้อต่อไปชิบไปเลย โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปข้อต่อไปเลยแล้วกันนะข้อนี้ อันนี้จะเกี่ยวกับกระแสสลับกระแสสลับปะ AC ใช่ข้อนี้จะเกี่ยวกับวงจร AC เนาะโอเคมาเดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน ก็คือข้อเนี้ยมันถามว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยมันมีแรงเคลื่อนไฟฟ้าสูงสุด ก็คือไอตัวค่า EMF อะเท่ากับ220โวลต์แล้วก็ทำงานที่ความถี่400เฮิรตซ์ซึ่งตัววงจรเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการต่อวงจรแบบ RLC เนาะก็คือมีตัวต้านทาน3ตัวก็คือ RL แล้วก็ C ใช่ไหมซึ่งต่อแบบอนุกรมซีรีส์ก็คืออนุกรมเนาะ ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาก็ระบุมาว่าค่าความต้านทานจะมีค่าเท่ากับ220โวลต์ส่วนขนลวดเหนี่ยวนำจะมีค่าเท่ากับ150มิลลิเฮนรี่แล้วก็ตัวเก็บประจุก็คือ24มิลลิฟารัดใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นฟารัดเนาะแล้วทีเนี้ยเขาถามถึงค่าความต้านทานเชิงความจุก็คือ x4เขาถามค่า x4 นะข้อ A ส่วนข้อ B เนี่ยเขาถามถึงตัวค่าความต้านทานรวมหรือว่า impedance ก็คือค่า Z ส่วน C ก็คือกระแสไฟฟ้าสูงสุดเนาะค่า I แล้วทีเนี้ยในโจทย์เนี้ยมันมีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือเงื่อนไขที่2ตรงนี้นะก็คือเขาจะมีการต่อตัวเก็บประจุก็คือตัว C เนี่ยเพิ่มอีก1ตัวซึ่งมีค่าเท่ากันแล้วก็ต่อแบบอนุกรมเพิ่มโอเคนะแล้วทีเนี้ยพอเราต่อตัว c เข้าไปเพิ่มโจทย์เขาถามว่าตัว xc ตัว z แล้วก็ตัว i เนี่ยมันจะมีค่าเพิ่มขึ้นลดลงหรือว่าเท่าเดิมโอเคนะแล้วเดี๋ยวพี่จะหาทำข้อแรกเลยข้อ A เขาถามถึงตัวไอ้นี่เนาะค่าความต้านทานเชิงความจุก็คือ xc ซึ่ง xc สูตรมันคืออันนี้เนาะ1ส่วนโอเมก้า4อันนี้เป็นสูตรของมันซึ่งตัวโอเมก้าเนี่ยถ้าเราจำกันได้มันก็คือตัว2 pi f เนาะพี่ก็จะเปลี่ยนค่าโอเมก้าเป็น xc เท่ากับ1ส่วน2 pi f 4อย่างนี้โอเคนะแล้วทีเนี้ยพี่ก็จะแทนค่าลงไปเลยเพราะว่าทุกอันที่เขาที่ต้องแทนค่าลงไปเนี่ยเขาให้มาหมดแล้วเนาะพี่ก็จะแทน xc เท่ากับ1ส่วน2 pi f ของเราก็คือ400เฮิรตซ์เนาะแทนลงไป400เฮิรตซ์ส่วนตัวเก็บประจุเท่ากับ24มิลลิฟารัดอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคูณ10 ยกกำลัง-3เข้าไปโอเคแล้วทีนี้ก็คิดเลขออกมา xc ถ้าคิดออกมาถูกต้องนะก็จะมีค่าเท่ากับ0.0166โอห์มได้แหละข้อแรกแค่นี้เลยแค่หาตัว xc เฉยชุบแล้วก็ข้อ B เนี่ยเขาถามตัว impedance เนาะก็คือตัว Z ตัว Z เนี่ยมันจะมีสูตรอันนี้นะก็คือ root ในห้องสอบเขาน่าจะให้สูตรอยู่แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมโอเคเขาน่าจะให้สูตรแล้วก็
แค่ดูวิธีใช้มันแล้วกันเพราะเขามีสูตรให้แล้ว แต่ว่ามันอาจจะมีสูตรหลอกนะเดี๋ยวต้องระวังกันด้วยโอเคอันนี้คือสูตร Z สูตร impedance แล้วทีนี้ตัว R ของเราเขาให้มาอยู่แล้วเนาะตัว XC เราก็เพิ่งหามาตัวที่เหลือที่เรายังไม่มีค่าก็คือ XL เนาะอันนี้ เราก็จะต้องหาตัว XL เพิ่มก่อน XL ถ้าเป็นภาษาไทยนี่เขาเรียกกันว่ายังไงนะจำกันได้ไหม XL อะไรสักอย่างพี่ก็จำไม่ได้ XL โอเค XL ก็คือสูตรนี้นะนี่โอเมก้าคูณกับตัวขดลวดเหนี่ยวนำเราก็จะแปลงเป็น2 high FL แล้วก็แค่แทนค่าลงไปเหมือนเดิมเลยข้อนี้ไม่มีอะไรยากเราแค่แทนค่าลงไปในสูตรเฉยๆเฮ้ยเขียนผิดความถี่คือ400คูณ L ของเราคือเท่าไหร่นะ150มิลลิเฮนรี่อย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะคูณ10ยกกำลัง-3เรียบร้อยทีนี้ค่า L ของเราจะได้ออกมาเท่ากับ377โอห์มอย่างนี้โอเคนะเราก็แค่แทนค่า XL ลงไปในนี่ชุบงั้นเดี๋ยวพี่พาแทนเลยแล้วกันก็จะเป็นรูท r กำลัง2ก็คือ220กำลัง2บวก377เนาะก็คืออันที่เราเพิ่งหามาลบ0.xc ที่เราเพิ่งหามาก็จะเป็น0.0166ทั้งหมดกำลัง2แค่นี้เลยแล้วก็คิดออกมาค่าเซตของเราจะได้เท่ากับ436.7โอห์มเรียบร้อยได้แหละข้อ B ค่า impedance แค่นี้เลยไว้ดีนะส่วนข้อ C ข้อ C ก็คือเขาถามอะไรกระแสปะกระแสไฟฟ้าใช่กระแสไฟฟ้าสูงสุดก็คือตัว I เนาะก็จะใช้สูตรอันนี้EMF max ส่วนZ แค่นี้เลยอันนี้คือสูตรกระแสจำให้ได้นะสูตรกระแสใช่แล้วก็เราก็แค่เอาค่าที่เราได้มาแทนลงไปอย่าง EMF เขาก็ให้มาอยู่แล้วเนาะก็คืออันนี้220เราแค่แทน220ลงไปส่วนด้วย Z ของเราก็คืออันที่เราเพิ่งหามาเนาะ impedance ไว้แล้วก็เอาค่า Z แทนลงไปก็จะเป็น436.7คำตอบออกมาจะได้0.504แอมแปร์เรียบร้อยเสร็จแล้วตรงส่วนที่1เดี๋ยวจะมีส่วนที่2ต่อชิบไว้แค่นี้เลยอันนี้ส่วนที่1นะอันนี้ส่วนที่1อันนี้เขียนไว้เฉยจึ๊บเพราะเดี๋ยวจะไปหาส่วนที่2ต่อเดี๋ยวพี่พาหาส่วนที่2ต่อเลยกัน ก็คือในโจทย์ส่วนที่2ที่เขาหมายถึงมันก็คือตรงนี้เนาะที่โจทย์ถามก็คือ ถ้าสมมุติต่อตัวเก็บประจุตัว C เนี่ยไปเพิ่มอีก1ตัว ซึ่งมีค่าเท่ากันกับไอตัวก่อนหน้าเลยนะแล้วเป็นการต่อแบบอนุกรมเขาถามว่าพอเราต่อตัวเก็บประจุแบบอนุกรมไปเพิ่ม1ตัว ตัว xc z แล้วก็ i เนี่ยมันจะมีค่าเพิ่มขึ้นลดลงหรือว่าเท่าเดิมก็เดี๋ยวพี่จะเขียนตรงนี้แล้วกันเขียนไว้ส่วนที่2
อันนี้ส่วนที่สองเนาะส่วนที่สองก็คือต่อ c แบบอนุกรมเพิ่ม1 ตัวอันนี้กรณีที่สองชึบอุ้ยเหมือนมันตกขอบปะเหมือนจะตกขอบเลยขยับมาหน่อยสิอุ้ยโอเคเราจำกันได้ไหมว่าตัวเก็บประจุอะถ้าสมมติต่อเพิ่มอีก1 ตัวแบบอนุกรมอ่ะมันจะคิดยังไง เราจำกันได้ไหมเราจำกันได้ไหมเพราะว่าถ้าเราต่อแบบขนานอ่ะตัว c เราจะคิดยังไงมันคือการอันนี้ใช่ไหมเอา c1 บวก c2 ได้เลยใช่ไหมอันนี้คือตอบขนานแต่ว่าถ้าเป็นอนุกรมอ่ะมันจะสลับกันเนาะก็คือ1ส่วน ceq เท่ากับ1ส่วน c1 บวก1ส่วน c2 โอเคนะมันจะเหมือนสลับกับตัวอะไรนะพี่จำไม่ได้แล้วไอตัววิธีคิดตัวต้านทานใช่ใช่ใช่มันจะสลับกันเพราะฉะนั้นข้อนี้เขาบอกต่อแบบอนุกรมเราก็ต้องคิดวิธีนี้เนาะมาก็คือพอเราต่อแบบอนุกรมเราก็จะใช้วิธีคิดเป็นแบบนี้ก็คือมันก็เหมือนที่พี่เขียนตรงนี้แหละก็คือเราแค่บวกเพิ่มไป1 ตัวมันก็คือเอา c ตัวหนึ่งบวกกับ c ตัวหนึ่งแล้วพอเราคิดออกมามันจะเท่ากับ1ส่วน ceq เท่ากับ2ส่วน c แสดงว่า ceq ของเราก็คือ c ส่วน2โอเคนะใช่ซึ่งพอมาเป็น c ส่วน2อ่ะมันก็คือเหมือนเอามันไปหารครึ่งหนึ่งอ่ะแสดงว่าค่า c เนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่งเนาะเพราะว่ามันหาร2อยู่ลดลงครึ่งหนึ่งโอเคอุ้ยc มันลดลงครึ่งหนึ่งเนาะมาแล้วทีนี้เราจะเอาตรงส่วนนี้นั่นแหละไปหาตัวข้อดีต่อก็คือเขาถามข้อดีเนี่ยเขาถามว่าพอต่อตัวเก็บประจุไปเพิ่ม1 ตัวค่า xc เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมซึ่งจากสูตรเดิมเลยก็คือ xc เท่ากับ1ส่วนโอเมก้า c เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว xc มันแปรผกผันกับตัว c อยู่ใช่ไหมเพราะว่ามันเนี่ยตัว c มันหารอยู่ตรงนี้แสดงว่ามันแปรผกผันกันเนาะพอมันแปรผกผันกันพอตัว c ที่เราหาเมื่อกี้มันบอกว่ามันลดลงครึ่งหนึ่งเนาะพอ c มันลดลงครึ่งหนึ่งแสดงว่าค่า xc มันต้องเท่าไหร่มันต้องเพิ่มขึ้นหรือลดลงพอเก็ตไหมเนี่ยพอ c ที่ลดลงครึ่งหนึ่งแสดงว่า xc จะเท่ากับเท่าไหร่มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงมันก็ต้องเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่ามันแปรผกผันกันงั้นเดี๋ยวพี่เขียนตอบเลยกันก็คือเมื่ออุ๊ยเขียนเลยเมื่อ c เนี่ยมันลดลงครึ่งหนึ่งตัว xc จะมีค่าเพิ่มขึ้นเนาะเพราะว่ามันแปรผกผันกันเพิ่มขึ้นเขียนวงเล็บไว้ด้วยแปรผกผันแปรผกผันโอ้โหจะตกขอบแล้วไปขยับมาหน่อยแลนจะแปรผกผันกันชึบเดี๋ยวพี่ขอย้ายนิดนึงนะทุกคนให้มันไม่ตกขอบโอเคได้แล้วคำตอบข้อดีชึบเท่านี้ง่ายๆก็คือแค่ c ลดลง xc เพิ่มขึ้นแค่นั้นแหละเพราะว่ามันแปรผกผันกันเฉยโอเคแล้วก็ข้อ e เนี่ยเขาถามตัว impedance เนาะก็คือตัว z ก็คือตัว z เขาเดี๋ยวเขียนอันนี้ก่อนเลยกันจากสูตรจาก z เท่ากับ root r r กำลัง2บวก xl บวกลบ xc กำลัง2นี่อันนี้คือสูตรเดิมกับไอตอนส่วนที่1เลยแค่เอามาให้เห็นภาพเฉยก็คือพออยากจากข้อดีก็คือค่า xc เรามันมีค่าเพิ่มขึ้นใช่ไหม
พอเรามาดูอันเนี้ย xc ตรงเนี้ยมันมีค่าเพิ่มขึ้นแสดงว่าอะไรพอ xc มีค่าเพิ่มขึ้นผลต่างระหว่างสองตัวเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงถ้า xc เพิ่มขึ้นผลต่างตัวนี้มันจะลดลงเนาะพอผลต่างมันลดลงอ่ะอีตัว z อ่ะก็จะมีค่าลดลงไปด้วยโอเคนะเดี๋ยวพี่เขียนไว้ก็คือพอ xc เพิ่มขึ้นผลต่าง xl ลบ xc น้อยลงส่งผลให้ z ลดลงด้วยแค่นี้เลยเรียบร้อยได้แล้วอีกข้อหนึ่งเหมือนแค่เทียบกันเฉยๆอะแต่ว่าดูให้ออกว่ามันจะลดลงเพิ่มขึ้นยังไงถ้าดูจากตัวรูปสมการเนาะเราก็จะมองออกใช่แล้วก็ข้อ F ของเราข้อ F เขาถามตัว I เนาะกระแสไฟฟ้าก็วิธีเดิมเลยก็คือเอาสมการมันมาคิดก่อนนี่แค่เอาสมการมาเราก็จะมองเห็นภาพเนาะว่ามันยังไงก็คือพอเราจะเห็นว่าตัว I อ่ะมันคือการเอาค่า z อ่ะมาหารเนาะเนี่ยเอานี้มาหารแสดงว่าพอค่า z อ่ะลดลงใช่ไหมค่า I มันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะไม่งงนะก็คือเมื่อ z ลดลง I จะเพิ่มขึ้นโอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยข้อนี้เสร็จแล้วอันนี้คือส่วนที่สองเดี๋ยวพี่เขียนกรอบตรงนี้ไว้แล้วกันชึบเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ซูมออกนิดนึงแล้วกันให้เห็นทั้งข้อได้ไหมซูมเข้าตรงนี้เหรอใช่ไหมโอเคครับของพี่เหลือข้อต่อไปข้อสุดท้ายแหละแต่ว่าอาจจะหาเยอะหน่อยหา8 ค่า อาจจะเยอะหน่อยแล้วข้อต่อไปโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ไปข้อต่อไปเลยแล้วกันข้อต่อไปเกี่ยวกับอันนี้เหมือนเดิมเลยวงจร RLC เหมือนเดิมเป๊ะๆแต่แค่หาเพิ่มขึ้นชึบมาโอเคข้อนี้นะก็คือข้อนี้เนี่ยโจทย์อ่ะมันบอกว่าในวงจร RLC ก็คือตามรูปนี้เนาะในวงจร RLC เนี่ยเขากำหนดให้ค่า R เนี่ยมีค่าเท่ากับ5 โอห์มแล้วก็มีค่า L ผลลดเหนี่ยมเนาเท่ากับ60 มิลลิเฮนรี่แล้วก็ค่าความถี่เท่ากับ60 เฮิรตซ์ค่า EMF เท่ากับ30 โวลต์ซึ่งโจทย์อ่ะมันถามว่าต้องใช้ค่าความจุ C ก็คือตัว C เนี่ยเท่าไรเพื่อที่จะให้พลังงานที่สูญเสียในตัวต้านทานเนี่ยมีค่ามากที่สุดแล้วก็น้อยที่สุดโอเคนะก็คือถามค่า C เฉยเลยว่าต้องมีค่าเท่าไหร่ให้ตัวไอเนี้ยพลังงานที่สูญเสียมันเป็นค่ามากสุดกับน้อยสุดโอเคแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยมันบอกว่าเมื่อพลังงานสูญเสียมากที่สุดเนี่ยเขาให้หาตัวตัวอัตราการสูญเสียพลังงานก็คือ P average เนาะตัว P average แล้วก็หา move rate แล้วก็หา power factor
แล้วก็เมื่อพลังงานสูญเสียน้อยที่สุด อัตราการสูญเสียพลังงานต่ำสุดจะเป็นค่าเท่าไหร่แล้วก็มุมเฟสแล้วก็ตัวประกอบกำลังเท่าไหร่ก็คือมันจะหาวนอยู่แค่แม็กซิมัมกับมินิมัมเนาะเดี๋ยวพี่จะพาหาทีละตัวชึบก็คือข้อ A เนี่ยมันหาแม็กซิมัมเนาะจุบแม็กซิมัมของ C จุบแม็กซิมัมของ C ว่าค่าสูงสุดต้องเท่ากับเท่าไหร่เนาะนี่ก็คือเหมือนพอมันเป็นแม็กซิมัมอ่ะมันถ้าตามทฤษฎีคือพอมันเป็นแม็กซิมัมอ่ะ XL อ่ะมันต้องเท่ากับ XC เนาะโอเคนะมันถึงจะเป็นแม็กซิมัมโอเคแล้วทีเนี้ยพี่ก็จะเอา EXL เท่ากับ XC เนี่ยมาหาต่อก็คือเราแค่เปลี่ยนตัว XL เป็นโอเมก้า L แล้วก็1 ส่วนโอเมก้า C ใช่แค่เปลี่ยนแค่หามันปกตินั่นแหละแล้วก็ย้ายข้างออกมาจะได้เป็น C เพราะเราหาตัว C อยู่เนาะ C เท่ากับ1 ส่วนโอเมก้ากำลัง2 L แค่นี้เลยเหมือนจะตกขอบใช่ไหมนะเดี๋ยวพี่ขยับมานิดนึงโอเคแค่นี้เลยแล้วทีนี้พี่ก็จะเปลี่ยนตัวโอเมก้าเป็น2 pi f กำลัง2 L โอเคนะแล้วเราก็แค่แทนค่ามันลงไปก็คือจะเป็น1 ส่วน2 pi f เขาให้มาเท่าไหร่60 เฮิร์ตซ์ป่ะ60 เฮิร์ตซ์ทั้งหมดกำลัง2คูณ L ของเราก็คือ60 มิลลิเฮนรี่โอเคอย่าลืมเปลี่ยนหน่วยนะแค่แทนค่าลงไปเฉยๆเดี๋ยวพี่ซูมตรงนี้แล้วกันแล้วพอเราคิดออกมาเราก็จะได้ค่า C maximum เท่ากับ 1.17 คูณ 10 ยกกำลัง-4 ฟารัดแค่นี้เลยข้อแรกเสร็จแล้วซึ่งส่วนข้อ B เนี่ยข้อ B เขาถามมินิมัมเนาะหาค่า C ที่เกิดการต้องมีค่าเท่าไหร่จะเกิดการสูญเสียพลังงานน้อยที่สุดอุ้ยแป๊บนึงค่ะพี่เขียนเลยมินิมัมโอเคชึบก็คือเหมือนเรียกว่าอะไรดีถ้าเราต้องการหาค่า C ทำให้เกิดการสูญเสียพลังงานน้อยที่สุดอ่ะแสดงว่าค่า Z อ่ะมันต้องมีค่ามากที่สุดพอเก็ตไหมเดี๋ยวพี่เขียนกันก็คือเมื่อ Z มีค่ามากที่สุดโอเคนะแล้วพอค่า Z มันมีค่ามากที่สุดแสดงว่าตัวค่า C ของเราอะถ้าน้อยที่สุดก็คือ0 ฟารัดแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากจึ๊บชี้แค่นี้เลยส่วนใหญ่บนนี้อะไรที่มันน้อยที่สุดก็จะเป็นค่าสูตรนั่นแหละโอเคแล้วก็ C ข้อ C เนี่ยเขาถามถึงตัวอันนี้ปะ maximum average power ก็คืออัตราการสูญเสียพลังงานที่สูงที่สุดก็คือตัวเนี้ย maximum average power อันนี้ e maximum average power อ่ะมันก็คือ p average เนาะโอเคซึ่ง p average อ่ะสูตรของมันก็คือ v กำลัง2 rms ส่วนได้ r อันนี้คือสูตรมันซึ่ง v rms เนี่ยถ้าเราจำกันได้มันก็คือเดี๋ยวพี่เขียนไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่เขียนลงไปเลยดิก็คือตัว v rms อ่ะมันก็คือตัวEMF หารด้วย√2โอเคนะทั้งหมดกำลัง2แบบนี้มันเบียดกันมากเลยขยับลงมานิดนึงแล้วกัน
เคเดี๋ยวพี่โน้ตไว้ตรงนี้ VRMS ก็คือ EMS หารด้วยรูทสองโอเคนะแล้วทีเนี้ยพี่ก็จะให้มันอยู่ในรูปที่ดูง่ายเนาะก็คือ EMS ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย 2r อันนี้ไม่งงใช่ไหมมาจากไหนเพราะว่าตัวรูทสองมันติดกำลังสองอยู่มันก็เลยเหลือ r แล้วแค่ย้าย r ไม่ใช่รูทสองมันกำลังสองอยู่ก็เลยเหลือ2แล้วก็เอา2เนี่ยมาคูณกับ r อย่างนี้เนาะก็จะได้ตัวนี้มาโอเคแล้วพี่ก็จะแทนค่าลงไป EMS เขาให้มา30 โวลต์เราก็จะแทน30ทั้งหมดกำลัง2หารด้วย 2r ก็คือ5 โอห์มอย่างนี้เราก็จะได้ค่าP average มาก็คือ90 วัตต์โอเคนะแค่นี้แหละซึบเรียบร้อยได้แล้วข้อ C แล้วก็ตัวข้อดีเขาถามไอ้นี่ปะเฟดแองเกิลใช่เฟดแองเกิลเมื่ออยู่เมื่อไปอยู่ในสภาวะไอ้เนี่ยแม็กซิมัมอ่ะก็คือโจทย์มันจะงงๆหน่อยนะมันจะหาสลับระหว่างแม็กซิมัมกับมินิมัมนั่นแหละโอเคอันนี้คือกลับไปหาแม็กซิมัมเหมือนเดิมนะแม็กซิมัมโอเคก็คือมันถามตัวมุมเฟดในส่วนของตัว maximum เนาะก็คือเราจะใช้อันนี้เหมือนเดิมเลยก็คือ xl เท่ากับ xc โอเคนะแล้วทีเนี้ยตัวสูตรในการหามุมเฟดอ่ะมันก็คือไอ้นี่เนาะแทนฟรีเท่ากับ xl ลบ xc ส่วน r อันนี้คือสูตรของมันซึ่งพอเราเขียนไว้ตรงเนี้ยว่า xl เท่ากับ xc ใช่ไหมแสดงว่าค่าตรงเนี้ยมันก็คือ0เนาะเพราะว่ามันหักล้างกันได้0โอเคนะพอมันได้0ปุ๊บแสดงว่าอันเนี้ยจะเท่ากับ0มุมเฟดจะเท่ากับ0แสดงว่าที่แม็กซิมัมอ่ะมุมเฟดอ่ะมันจะเท่ากับ0 องศาโอเคนะแค่นี้แหละใช่โจทย์มันงงอ่ะใช่จุ๊บต่อไปข้อ E เขาถาม power factor ในสภาวะ maximum เหมือนกันเลยนี่ maximum ก็คือเมื่อพลังงานสูญเสียมากที่สุดนะไอ้ maximum ที่พี่พูดถึงอันนี้ maximum ก็คือมันถามตัว power factor ก็คือตัวนี้ตัว power factor เขาก็มีสูตรของมันนะก็คือ cos phi แค่นี้เลยใช่แล้วก็แค่เอา e ค่าฟรีไอ้ตรงเนี้ยมาแทนได้เลยก็จะเป็นเท่ากับ cos cos 0 องศาซึ่ง cos 0 เท่ากับเท่าไหร่จำกันได้ไหม1ใช่อย่าจำสลับนะอันนี้อุ้ยเรียบร้อยได้แล้วข้อ e แค่นี้เลยแล้วก็ในส่วนของข้อ F ลงไปเนี่ยไอ้ข้อ F ข้อ G ข้อ H เนี่ยเขาถามถึงตัวสภาวะเมื่อพลังงานสูญเสียน้อยที่สุดเนาะพี่ก็จะเขียนลงไปเป็น F เท่ากับไม่ใช่ F เท่ากับ F ก็คือมินิมัมเนาะที่พี่กำลังจะหาเนี่ยชุบข้อ F เนี่ยเขาถามข้อ F เขาถามตัวไอ้นี่เนาะเรทก็คืออัตราการสูญเสียพลังงานที่ต่ำที่สุดก็คือตัว P average เหมือนเดิมเลยโอเคนะอัตราการสูญเสียพลังงานก็คือตัว P average เนาะโอเคก็คือข้อ F เนี่ยเรียกว่าไงดีคืออัตราการสูญเสียพลังงานที่ต่ำที่สุดอะมันสามารถตอบได้เลยว่า0 วัตต์มันคือ0 วัตต์เลยนะโอเคนะ
โอเคประมาณนี้โอเคแล้วก็ข้อ G มันหามินิมัมเหมือนกันชิปไว้ปึ๊บข้อ G เขาถามอะไรนะเขาถามมุมเหมือนเดิมปะใช่เขาถามตัวมุมเฟสเหมือนเดิม แต่อยู่ในสภาวะเมื่อพลังงานสูญเสียน้อยที่สุด เราก็ใช้เราสามารถใช้ไอเนี่ยตัวสูตรเนี้ยเปรียบเทียบได้เลยเนาะตัวที่เราใช้กันก่อนหน้าเนี่ยก็คือเหมือน พอมันแปรผกผันกันใช่ไหมที่พี่อธิบายไปก่อนหน้านี้ มันก็คือ xc แปรผกผันกับ1 ส่วน c ก็คือแปรผกผันกับ c แล้วทีเนี้ยพอเรียกว่าอะไรอะมินิมัมมันก็คือการที่ c มันเข้าใกล้0ถูกไหมแล้วพอ c เราเข้าใกล้0เนี่ยเมื่อ c เข้าใกล้0แสดงว่าค่า xc มันเพิ่มขึ้นเนาะค่า xc มันเพิ่มขึ้นแล้วเพิ่มขึ้นสูงมากด้วยโอเคนะใช่ก็คือ เพราะว่าที่มินิมัม c มันจะเข้าใกล้0ใช่ไหมพอ c น้อย xc ก็จะเพิ่มมากแค่นั้นแหละใช่แล้วทีนี้พอเราเข้ามาเอาเข้าสูตรเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอเขียนต่อตัวนี้แล้วกันพื้นที่ไม่พอพอเราเอาเข้าสูตรมุมเฟสก็คือ xc ไม่ใช่ xc สิ xl ลบ xc ส่วน r พอตัว xc ของเรามันเพิ่มขึ้นสูงมากใช่ไหมไอ้ตรงส่วนเนี่ยพอมันเพิ่มขึ้นสูงมากแสดงว่ามันคือเข้าใกล้อินฟินิตี้เนาะเพราะฉะนั้นค่าที่ได้ออกมามันก็คือลบอินฟินิตี้โอเคนะแล้วพอมันเป็นลบอินฟินิตี้ปุ๊บตัวมุมเฟสมันจะเท่ากับลบ90 องศาแค่นี้เลยใช่ได้แหละคำตอบข้อ G ส่วนคำตอบข้อ H ก็ถามมินิมัมเหมือนกันอันนี้ข้อสุดท้ายของข้อนี้แหละหาตัวสุดท้ายแหละข้อ H เนี่ยเขาถามตัว power factor ปะใช่เขาถาม power factor เราก็เอาเข้าสูตรเดิมได้เลยก็คือ power factor จะเท่ากับ cos phi แล้วก็แค่เอามุมลบ90ตรงเนี้ยมาแทนได้เลยก็จะเป็น cos ลบ90องศาโอเคแล้วcos 90องศาได้เท่าไหร่ได้0ใช่ไหมโอเคเก่งมากได้เลยคำตอบซึมเรียบร้อยข้อนี้หาหมดแล้วหา8ตัวมันหาเยอะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้สูตรซับซ้อนมากนะใช่แค่ต้องเข้าใจทฤษฎีมันไม่ใช่ใช่เรียบร้อยเสร็จแล้วของพี่เดี๋ยวอีก4 ข้อที่เหลือจะเป็นของพี่วินเนอร์นะเปิด TikTok อ๋อมีคลิปแยกให้ด้วยเดี๋ยวขอฟีดก่อนแล้วกันโอเคมองกันเห็นไหมนี่มี TikTok ในแพทตัวมีปะเหมือนจะมีนะอ๋อมีโอเคเปิดไลน์วินส่งไปเยอะมากใช่โอเคโอเคเมื่อกี้พูดถึงเรื่องฝักของสนามแม่เหล็กไปใช่ไหมมีคลิปให้ดูเผื่อว่ายังหลายคนยังมองภาพไม่ออกมีหลายคลิปเลย แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดูทีละคลิปนะครับโอเค3 2 1ตัวคลิปเนี้ยมันจะเป็นตัวเดิมเลยสนามแม่เหล็กลองดูนะฟาราเดย์เนี่ยคนพบว่าสนามแม่เหล็กเนี่ยเมื่อขั้ว2 ขั้วมาเจอกันมันจะเกิดแรงถูกไหมแรงตัวนี้คือแรงของสนามแม่เหล็กง่ายๆตัวนี้ก็คือ FBE เห็นปะดูนะเนี่ยฟาราเดย์เขาคนพบว่าระหว่างขั้วเหนือกับขั้วใต้มันจะมีแรงดึงดูดกัน2 แรงจำได้ใช่ไหมว่าแรงจากขั้วไหนไปขั้วไหนจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ใช่ปะ
นนี้คือคลิปแรกแล้วคลิปต่อไปมีเยอะคลิปต่อไปเหมือนกับที่พี่อธิบายเมื่อกี้เลยเมื่อเราค้นพบแล้วว่ามันเกิดแรงของตัวสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นแสดงว่าแรงของสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยมันน่าจะสามารถนำมาสร้างอะไรสักอย่างที่มันสามารถแบบวนไปได้วนสร้างไปเสร็จปุ๊บธรรมชาติข้อนี้พอยต์แบบว่าหลักๆสำคัญเลยก็คือว่าจำกฎอนุรักษ์ธรรมชาติได้ใช่ไหมว่าธรรมชาติต้องการความสมดุลธรรมชาติบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีวันสูญเสียสูญสิ้นหรือหมดไปแต่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงจากรูปหนึ่งไปอีกรูปหนึ่งได้มันก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ครับไหนนะไหนซิแป๊บหนึ่งนะอย่ารีบนะจึ๊ดโอเคซึ่งอันนี้ก็เป็นของฟาราเดย์เหมือนกันซึ่งในการทดลองเนี่ยฟาราเดย์เขาบอกว่าสนามแม่เหล็กตัวนี้ที่เกิดขึ้นนะเมื่อเอาลวดเข้าไปเอาตัวสนามแม่เหล็กตัวแม่เหล็กนะทิ่มเข้าไปในลวดที่มีแอมมิเตอร์แล้วก็มีลวด2ตัวเนี่ยประกบกันแล้วปิดไฟห้องนั้นให้ดับสนิทมันเกิดกระแสไฟฟ้าขึ้นเว้ยฟาราเดย์เลยค้นพบว่าสนามแม่เหล็กถ้าเราเอาเข้าทิ่มออกถูกไหมแล้วมันทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าแสดงว่าไอตัวขวดลวดเนี่ยมันก็น่าจะมีแรงอะไรสักแรงหนึ่งเหมือนกันที่ดึงดูดระหว่างตัวสนามแม่เหล็กกับตัวขวดลวดตัวนี้อยู่อันนี้คือคลิปแรกคลิปที่2ฟีดไว้แล้วทีนี้กลับมาที่ชีทของเราต่อไปพี่จะพูดถึงเรื่องของ Lenz Law จำได้ใช่ไหม Lenz Law จำได้แหละเก่งอยู่แล้วพวกเราทำได้อยู่แล้วLenz Law ปึ้งตัวนี้เราจะพูดถึง Lenz Law Lenz Law คืออะไรเมื่อกี้ฟาราเดย์เขาค้นพบแล้วใช่ไหมว่าแบบทั้งตัวสนามแม่เหล็กกับตัวขดลวดเนี่ยมันทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปของกระแสไฟฟ้าได้ตัวเนี้ยเลนส์ลอเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ทำการทดลองเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้ากับแม่เหล็กเหมือนกันนะครับทีนี้เขาค้นพบอะไรเลนส์ลอเนี่ยก็คือกฎของเลนส์ถูกไหมกฎของเลนส์เนี่ยง่ายๆนะเดี๋ยวขอจำกัดนิยามมันก่อนเขาบอกว่าเลนส์เขาทิ่มแม่เหล็กไปเขาทิ่มแม่เหล็กลงนะทิ่มแม่เหล็กลงแบบทิศลงนะโดยมีวงลวดอยู่ตรงนี้เป็นวงลวดนะตรงนี้เป็นวงลวดมีวงลวดปกติอยู่นะซึ่งทิศทางของตัวทิศทางของตัวเนี้ยก็คือของสนามแม่เหล็กถูกปะถ้าทิศทางที่เลนส์เขาทิ่มสนามแม่เหล็กไปก็คือเขาทิ่มตัวขั้วเหนือลงไปถูกไหมจำได้ไหมว่าตัวสนามแม่เหล็กครับสมมติว่าพี่มีแม่เหล็กแบบเนี้ยมีแม่เหล็กอยู่แท่งหนึ่งอันนี้เป็นขั้วเหนืออันนี้เป็นขั้วใต้สนามแม่เหล็กแรงของสนามแม่เหล็กมันจะมีทิศดึงดูดจากขั้วเหนือลงสู่ขั้วใต้เสมอและเสมอตึงอะไรไม่รู้แหละสักอย่างตึกและนี่ซึ่งแรงเนี้ยเราเรียกว่า magnetic dipole moment ตัวนี้เราเรียกว่า magnetic dipole moment นะซึ่งเลนส์เขาทำไมเลนส์เขาบอกว่าเขาทิ่มแม่เหล็กเนี่ยลงไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็กนะขอโทษที่เขียนไม่สวยนะครับโอเคซึ่งทิศที่ลงไปถูกปะเราจะอิงตามขั้วเหนืออิงตามขั้วที่ขั้วเหนือมันลงก็คือตัวเนี้ยสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยมันจะมีทิศลงโอเคปะแล้วทีนี้พอกลับเข้ามาดูในขดลวดสิ่งที่มหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นก็คือในขดลวดตัวนี้ครับเดิมมันมีกระแสอยู่เพราะสนามแม่เหล็กทำให้เกิดกระแสแต่
ความมหัศจรรย์ของแม่เหล็กตัวเนี้ยอีกแล้วเลนส์เขาค้นพบว่าสนามแม่เหล็กที่ลงมันคือสนามแม่เหล็กที่ตัวแม่เหล็กเองกระทำแต่พอเขาสังเกตอีกทีว่าสนามแม่เหล็กที่กระทำเนี่ยครับมันเกิดดูนะดูคลิปก่อนนะตัวเนี้ยคือขดลวดที่ตัววงมันเกิดการขาดแล้วพอมาดูอีกตัวหนึ่งนี่คือเลนส์ลอสังเกตดีๆนะว่าทำไมพอเวลาตัวเหล็กมันเข้าไปในตัววงแล้วมันเกิดการเคลื่อนที่ที่มันสมูทลงช้าลงหรือดาวลงสังเกตไหมอันเนี้ยเขาพยายามเอาตัวเหล็กตัวเนี้ยครับเห็นปะแสดงว่ามันต้องมีแรงดึงดูดอะไรสักอย่างเนี่ยนี่คือเลนส์ลอซึ่งจริงๆเวลาที่วัตถุจำตอนฟิสิกส์ 1ได้ไหมที่บอกว่าเวลาวัตถุมันลงค่าที่มันดึงลงคือค่าอะไรวัตถุปกติที่มันดึงลงอยู่สมมติว่าพี่มีลูกแอปเปิลที่วางอยู่บนถาดแล้วพี่จับมันอยู่ถ้าพี่เอาแบบพี่เล่นจี้เอาถาดตัวนี้ที่แบบเผลอแบบว่าเทแอปเปิลลงค่าอะไรที่มันดึงแอปเปิลอยู่ G ถูกไหมค่าตัวนี้คือตัวที่ดึงแอปเปิลลงอันนี้ตามหลักการของตัวฟิสิกส์ปกติทั่วไปแต่พอเป็นเลนส์ลอแต่พอมันเป็นเรื่องของสนามแม่เหล็กเมื่อกี้เลนส์เขาบอกว่าเขาได้ทำการทดลองก็คือเขาเอาตัวสนามแม่เหล็กตัวนี้สมมตินะเมื่อกี้ที่มันเป็นตัวคอปเปอร์ถูกไหมอันนี้เป็นคอปเปอร์แล้วทีเนี้ยเขาเล่นทีมตัวเองเขาตรงนี้มันเป็นวัตถุเดียวกันตรงนี้เป็นคอปเปอร์ตัวนี้เป็นคอปเปอร์เหมือนกันพอคอปเปอร์มันลงไปแทนที่การเคลื่อนที่ปกติการเคลื่อนที่เนี่ยผมมันต้องลงแบบลงใช่ไหมมันแบบถ้าเราไม่คิดถึงแรงต้านอากาศมันก็จะลงไปแบบลงไปเลยแต่พอตัวเนี้ยมันเป็นตัวเมทัลตัวนี้ก็เป็นเมทัลทีเนี้ยพอมันลงไปปุ๊บเริ่มแรกตอนที่ลงตรงเนี้ยความเร็วมันคงที่อยู่แต่พอมันลงไปเรื่อยๆพอมันลงเข้าไปในห่วงเนี้ยความเร็ว v มันลดลงเว้ยเพราะอะไร v ถึงลดลงกลับไปที่หน้าเดิมของเราทีนี้เลนส์เขาบอกว่าไอ้ที่ความเร็วมันลดลงเมื่อกี้ที่มันเกิดแบบว่าการเคลื่อนที่ที่ลดลงถูกไหมมันเกิดจากว่าแม่เหล็กปกติครับตรงนี้นะมันจะวิ่งจากขั้วเหนือไปขั้วใต้ถูกไหมขั้วเหนือไปขั้วใต้แต่มันก็ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้วัตถุเมื่อกี้เมทัลตัวเนี้ยคอปเปอร์ใช่ปะทำให้แบบมันเคลื่อนที่ช้าลงเพราะว่าเขาค้นพบว่าแม่เหล็กปกติที่เอาลงไปมันเกิดสนามที่เป็นสนามปกติตัวนี้เราเรียกว่าแมกเนตของธรรมชาติแต่กลับกันแมกเนตธรรมชาติมันไม่มีอะไรมาต้านแต่พอมันมีขดลวดเพิ่มเข้ามามันมีเหล็กหรือว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาความมหัศจรรย์ก็คือว่ามันเกิดการต้านขึ้นของสนามแม่เหล็กของตัวขดลวดด้วยเหมือนกันตัวเนี้ยมันเลยเป็นที่มาของตัว B induce ก็คือ BIND BIND ตัวนี้คืออะไรตัวเนี้ยมันคือสิ่งที่ทำให้เกิดนะตัวเนี้ยมันคือการทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มันต้าน B ปกติตอนนี้มันมีแฟกเตอร์2ตัวมาโผล่มาแล้วนะก็คือตัว B induce กับ B ปกติ B ปกติคือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากตัวแม่เหล็กเองกับ B induce คือสนามแม่เหล็กที่เกิดจากการต้านของตัวขดลวดก็คือของตัวสนามแม่เหล็กโอเคนะซึ่งตัวนี้เราเรียกว่า B induce มันต้านแสดงว่าแม่เหล็กมันต้องทำไมลงแม่เหล็กมันต้อง
ลดลงถูกไหมกระแสไม่เอาใหม่แล้วนะกระแสอ่ะมันเลยลดลงตาม induce แล้วเพราะว่ามันเกิดตาม B induce กระแสมันเลยเกิดตาม B induce เข้าใจปะทีนี้มาดูตัวนี้กันดีกว่า ก็คือเลนส์อ่ะเขาแบ่งกรณีการ อันนี้ดูออกไหมเอาแบบเอาตัวแรกเลยดูออกปะว่ามันคืออะไร ดูไม่ออกถูกไหมดูตามพี่นะสมมุติว่ามันมีวงลวดอยู่วงหนึ่งวงลวดนะ วงลวดวงเนี้ยที่มีกระแสไหลผ่านอยู่ในวงลวดเนี้ยแล้วเลนส์อ่ะเขาทำการเอาตัวแม่เหล็กที่ขั้วเหนืออยู่ด้านใต้ แล้วขั้วใต้อ่ะอยู่ด้านบนเขาทิ่มไปทิ่มมา โดยปกติแล้วแม่เหล็กธรรมชาติทิศทางของมันอ่ะถ้าเราเอาทิศเหนือลงแสดงว่าเรารู้ใช่ไหมว่า ตัวแม่เหล็กธรรมชาติอ่ะแบบแม่เหล็กที่มันเกิดเองจากแม่เหล็กอ่ะมันจะมีทิศลงก็คือตัวนี้ แต่ B induce ต่างจากนั้นคือมันต้านแต่ว่าถ้ามันต้านอะไรที่เหมือน G อ่ะถ้าเราต้าน G ก็คือ G ปกติมันทิศลงแต่โปรเจกไทล์อ่ะจำได้ใช่ไหมตอนโปรเจกไทล์พอโยนขึ้นไปแสดงว่ามันมีอะไรที่ต้าน G ถูกไหมแสดงว่าแรงต้านแรงเนี้ยมันคือแรงต้านเดียวกับของตัว G ก็คือแรงต้านที่ชื่อว่า B induce ก็คือตัวนี้ลองหมุนดูก็ได้ครับถ้าสมมุติว่าเราเอาแม่เหล็กนะให้ขั้วเหนืออยู่ด้านล่างแล้วขั้วใต้อยู่ด้านบนทีนี้เราทิ่มมันลงมาสนามแม่เหล็กปกติมันลงแต่ B induce มันจะตามกระแสของตัวกระแสไฟฟ้าที่จะตามกระแสของกระแสไฟฟ้าสมมติว่ากระแสทวนใช่ปะตึ๊ดคอสกระแสตึ๊ด B induce ได้โปรดักต์ขึ้นมาก็คือเป็นทิศบนตัวที่สองเหมือนกันถ้าคอสตามกระแสของ I B ปกติก็คือตัวสามแม่เหล็กที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของตัวแม่เหล็กมันจะมีทิศลงแหละตึงแบบนี้แต่พอมันทำไมแต่พอเราวนกระแสของตัวกระแสไฟฟ้าแล้วคอสมันตามเข็มนาฬิกาตึ๊ด B induce ก็จะมีทิศลงตามแม่เหล็กธรรมชาติอันนี้ตัวแรกนะอันนี้ในกรณีที่ตัวแม่เหล็กแม่เหล็กปกตินะทิศเหนือมันอยู่ด้านล่างแล้วขั้วใต้ขั้วเหนือมันอยู่ด้านล่างแล้วขั้วใต้มันอยู่ด้านบนแต่พอเราสลับทิศให้ขั้วเหนือมันอยู่ด้านบนแล้วขั้วใต้อยู่ด้านล่างมันจะเป็นงี้ครับวนตามกระแสเหมือนกันเลยทวนเข็มเหมือนกันสลับขั้วเหนือนะเพราะว่าขั้วเหนือจำได้ไหมว่าแม่เหล็กปกติมันจะมีทิศทางจากขั้วเหนือไปหาขั้วใต้แสดงว่าทิศที่มันขึ้นก็คือ B ธรรมชาติมันก็จะขึ้นแล้ว B induce มันก็ตามกดมือขวานั่นแหละก็คือคอสมัน B induce ก็ได้ขึ้นแต่พอเราทวนกระแสมันไปให้กระแสมันหมุนตามมือขวาตามเข็มนาฬิกาซึ่ง B induce ทำไมครับ B induce จะลงเข้าใจไหมก็คือง่ายๆถ้าอยากรู้ว่า B induce มันอยู่ที่ทางไหนให้ดูตัวแม่เหล็กนะแล้วทีนี้เหตุผลนี้แหละที่เราจะเอาไปสร้างตัวเหนี่ยวนำขึ้นมาทีนี้เลนส์ลอเนี่ยเขาบอกแล้วว่าไอ้ B induce เนี่ยแหละที่มันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กที่มันต้านตัวสนามแม่เหล็กธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเดิมอยู่แล้วถูกปะอันนี้มันก็เป็นกฎของเลนส์ลอไปซึ่งไม่แน่ใจว่าออกสอบหรือเปล่าแต่อยากให้รู้ไว้เพราะว่าในห้องสอบมันถ้ามันมีข้อที่เราจะต้องทำการหา B induce จริงๆเราต้องใช้กดมือขวานะหรือไม่ก็ถ้าบางคนที่ชำนาญแล้วดูทิศทางของแม่เหล็กก็ได้ว่าแม่เหล็กเนี่ยมันอยู่ทิศทางไหนโอเคปะโอเคทีนี้จะไปเรื่องของตัวเหนี่ยวนำเนาะตัวเหนี่ยวนำก็คือ induction และ inductance ถูกไหมครับ induction and inductance ก็คืออะไรตัวเหนี่ยวนำกับ
ค่าการเหนี่ยวนำถูกไหมตัวเหนี่ยวนำกับค่าการเหนี่ยวนำโอ้เขียนกลับทำไมจึ๊ดสูตรมีอยู่สูตรเดียวตัวเหนี่ยวนำเราให้เป็นอะไร L ถูกไหมL นะ L จะมีค่าเท่ากับ N ฟลักซ์คูณกับฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กส่วนด้วยกระแส N ตัวนี้คืออะไรใครรู้บ้าง N ตัวนี้คืออะไรจำนวนรอบของขดลวดที่พันอยู่ใช่ไหมครับตัวนี้เขียนง่ายๆนะว่าเป็นจำนวนรอบของขดลวดจำนวนรอบแล้วกันนะครับขดลวดโอเคฟลักซ์ตัวนี้คือฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กนะกระแสตัวนี้ก็คือ current ก็คือกระแสโอเคนะซึ่งมีหน่วยด้วยนะหน่วยก็คืออะไรครับหน่วยอะไรละใน SI หน่วย SI unit จำได้ไหมเห็นอะไรละเฮนรี่ใช่ก็คือ1เฮนถ้ามันเกิดการเทียบหน่วยนะ1เฮนรี่เราใช้ตัว H ตัวใหญ่นะครับจะเท่ากับ1เทสลาคูณกับ m กำลัง2ส่วนด้วยแอมแปร์ตรงนี้คือแอมแปร์นะแอมแปร์คือหน่วยของกระแสไฟฟ้าเทสลาคือหน่วยของอะไรเทสลาหน่วยของแม่เหล็กm กำลัง2ตัวนี้คือจำนวนของตัวพื้นที่หน้าตัดของขดลวดอันนี้ของขดลวดนะแต่ว่าขดลวดก็ได้อันนี้อินโทรแบบว่าง่ายๆไม่มีอะไรนะครับโอเคอันนี้เป็นแบบว่ารีแคปให้แบบว่าง่ายๆนะครับของ Lenz Law คือปกติLenz Lawมันจะมาพร้อมกับตัว chapter 30ก็คือ induction และ inductance แต่ว่าจริงๆก็แบบว่าให้ไปแบบว่าไม่รีบมากแต่จริงๆก็รีบแหละ เราเล่นนะครับจำได้นะตัวนี้ตัวต่อไปพี่จะเอาตามแชปเตอร์นะครับตัวต่อไปก็คือแชปเตอร์ที่32 Maxwell Maxwell คือใคร Maxwell คือใครตะลุงคนหนึ่งถูกต้อง Maxwell ก็คือผู้ที่รวบรวมสมการทั้ง4สมการของใครบ้างเราก็มาดูตัวแรกเนี่ยของ Maxwell ใช่ไหมแต่ตัวแรกก็รู้แล้วไม่ใช่ของ Maxwell เลยสมการแรกที่ Maxwell เขาเอามาก็คือของ Gauss จำได้ไหมสมการนี้ของ Gauss เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า Gauss เกี่ยวกับอะไรตัวเนี้ยอินทิเกรตพื้นที่ปิดของสนามไฟฟ้าคูณกับ dA เท่ากับ q n close ส่วนด้วย epsilon 0ตัวนี้ครับคำจำกัดความมันง่ายๆนะครับก็คือแบบอันนี้พี่สรุปให้นะก็คือสนามไฟฟ้าครับสนามไฟฟ้าที่พุ่งผ่านพื้นที่ผิวแล้วมันทำให้เกิดประจุที่ผ่านพื้นผิวนั้นๆโอเคนะทำให้เกิดประจุในพื้นที่นั้นๆนี่คือสมการแรกของตัวของแม็กซ์เวลล์ที่เขาไปรวบรวมมาตามทันไหมก็คือตามนี้เลยครับ relate of net in electric flux to net enclosed electric charge ตามนี้เลยนะตัวที่2 Gauss อีกเหมือนกันแต่ Gauss ข้อนี้ก็คือ Gauss for magnetism ก็คือ Gauss สำหรับสนามอะไรสนามแม่เหล็กง่ายๆสูตรตัวนี้ก็เหมือนกันเลยอินทิเกรตพื้นที่ปิดของสนามแม่เหล็กคูณกับ dA เท่ากับ0หมายความว่าอะไรข้อนี้ใครรู้บ้าง
เมื่อกี้มันเป็นสนามไฟฟ้าถูกไหมแต่ตัวเนี้ยมันก็คือตัวสนามแม่เหล็กตัวเนี้ยง่ายๆก็คือเมื่อมีสนามแม่เหล็กครับเมื่อมีสนามขอโทษครับเมื่อมีสนามแม่เหล็กผ่านผิวตายแล้วผ่านพื้นที่ผิวดีกว่าเนาะที่เท่ากันต้องเท่ากันด้วยนะแล้วมันจะทำให้เกิดแม่เหล็กที่ไหลเข้าและไหลออกอย่างสมดุลกันทำให้เกิดแม่เหล็กที่ไหลเข้าและไหลออกเป็นสภาวะสมดุลเข้าใจปะสมดุลนะก็คือง่ายๆตัวสูตรมันจะบอกอยู่แล้วว่าอินทิเกรตพื้นที่ปิดของ b dA เท่ากับ0แสดงว่าเมื่อสนามแม่เหล็กมันผ่านพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในผิวนั้นแต่ผิวนั้นต้องเป็นผิวที่เท่ากันทุกตารางเมตรทุกพื้นที่แล้วเมื่อมันผ่านไปแล้วมันกลับกลายเป็นว่าแม่เหล็กตัวนี้มันจะเกิดความสมดุลกันของแม่เหล็กที่ผ่านเข้าไปในพื้นที่ผิวพื้นที่นั้นๆอันนี้คือข้อที่2ของแม็กซ์เวลล์ตัวต่อไปตัวที่3ฟาราเดย์ลอแม็กซ์เวลล์เกี่ยวอะไรกับฟาราเดย์ลอแม็กซ์เวลล์เขาบอกว่าอินทิเกรตพื้นที่ปิดของสนามไฟฟ้า .ds จะเท่ากับ d flux b by dt อะไรวะเรามาอ่านตรงนี้กันก็ได้นะครับเขาบอกว่า related ของ induced electric field to charging ของ magnetic flux ง่ายๆก็คือว่าตัวนี้ครับเขากำลังบอกว่าการเปลี่ยนแปลงไปของอะไรการเปลี่ยนแปลงไปของตัวสนามไฟฟ้ามันจะทำให้เกิดอะไรครับมันจะทำให้เกิดการขยับขึ้นเว้ยมันทำให้เกิดการขยับของตัวสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นมาแล้วพอเมื่อสนามแม่เหล็กมันขยับทีนี้เมื่อสนามแม่เหล็กมันขยับแสดงว่าไอ้ตัวสนามแม่เหล็กที่อยู่รอบตัวขวดลวดมันเกิดการเคลื่อนที่ไปมามันจะทำให้เกิดการเหนี่ยวนำเกิดขึ้นตัวนี้นะตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงไปครับการเปลี่ยนแปลงไปของอะไรครับของสนามไฟฟ้าแล้วมันจะทำให้เกิดการอะไรการขยับของแม่เหล็กไม่ใช่สิมันต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงไปของฟลักของแม่เหล็กการเปลี่ยนแปลงไปของฟลักของแม่เหล็กทำให้เกิดการขยับแม่เหล็กถูกไหมการขยับของตัวแรงแม่เหล็กทีเนี้ยไอตัวการขยับตัวเนี้ยครับมันเลยทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นขอโทษครับเมื่อกี้มันทำให้เกิดสนามไฟฟ้าขึ้นนี่ไงเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงไปของตัวแมกเนติกฟลักถูกปะแล้วมันทำให้เกิดการขยับของตัวสนามแม่เหล็กแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่จังแบตจะหมดแป๊บนึงนะครับขอชาร์จแบตก่อนได้โอเคครับทีนี้มันเกิดการขยับของการเปลี่ยนแปลงของสามแม่เหล็กถูกไหมแสดงว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันทำให้เกิดการขยับขึ้นของแรงสามแม่เหล็กพอมันเกิดการขยับมันทำให้เกิดสนามไฟฟ้าเว้ยและสนามไฟฟ้าตัวนี้มันทำให้เกิดการเหนี่ยวนำแล้วมันทำให้เกิดการเหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสครับก็คือไอเกิดขึ้นตรงนี้นะโอเค
แล้วก็สุดท้ายเป็นของเขาเอง แต่ว่าไอ้ของเขาเองมันก็ไม่ใช่ของเขาเองหรอกไปเอาของใครมาอีกไปเอาของแอมแปร์มาอีกถูกไหมข้อนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอินทิเกรตอะไรอินทิเกรตของสนามแม่เหล็ก .ds จะเท่ากับมิว0คูณแอปซิลอน0 d ฟลักของสนามไฟฟ้า by dt บวกมิว0 i enclosed แม่งสมการโคตรยาวใครโซได้โซเอานะแต่พี่ไม่โซโอเคคืออันเนี้ยมันจะบอกว่าอะไรง่ายๆคีย์หลักๆง่ายๆฝั่งเนี้ยมันคืออะไรมันคือแม่เหล็กถูกปะแล้วฝั่งเนี้ยมันคือสมการของอะไรสมการของอะไรมีอยู่อันเดียวเลยสมการของกระแสปะเนี่ยตรงเนี้ยคือสมการของกระแสนะแล้วฝั่งเนี้ยมันคืออะไรวะฝั่งเนี้ยมันคือการอินทิเกรตในพื้นที่ปิดของตัวสนามแม่เหล็กถูกปะแสดงว่าถ้าเราอินทิเกรตตัวสนามแม่เหล็กในพื้นที่ระยะใดระยะหนึ่งแล้วอะมันทำให้เกิดกระแสแต่กระแสตัวนี้มันอยู่เดิมอยู่แล้วของมันใช่ปะกลับกันข้อเนี้ยแม็กเวลเขาบอกว่ากระแสจะทำให้เกิดแม่เหล็กตัวนี้นะกระแสเพียวๆเลยกระแสเดียวเลยทำให้เกิดแม่เหล็กเว้ยหรือว่าสนามแม่เหล็กก็ได้ครับตรงนี้เนี่ยกระแสเกิดจากการอินทิเกรตของสนามแม่เหล็กแค่นี้เลยอันนี้ก็คือการบอกว่ารีแคปคร่าวๆของแม็กซ์เวลล์นะจริงๆแม็กซ์เวลล์มันมีเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำแต่4สมการที่เอามามันคือ4สมการหลักที่แม็กซ์เวลล์เขาได้ทำการมารีแคปมันใหม่มาบอกว่าอธิบายใหม่ว่าแต่ละสมการแต่ละตัวมันมีหลักมันมีเหตุผลมันมีเขาเรียกว่าการเกิดของแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเท่าที่แบบว่าเกิดขึ้นมาจากนักวิทยาศาสตร์แต่ละคนแต่สุดท้ายแม็กซ์เวลล์เขาพูดเองเลยเขาบอกว่ากระแสทั้งหมดตรงเนี้ยกระแสตรงเนี้ยมันทำให้เกิดตัวสนามแม่เหล็กขึ้นได้เหมือนกับทฤษฎีที่เราเรียนใน chapter 28 29 30 31ถูกไหมเนี่ยแหละสุดท้ายแม็กซ์เวลล์ก็คือผู้ที่นำมาเอาสมการทั้งหมดเนี่ยมารีแคปโอเคนะโอเคทีนี้ตัวต่อไปเราจะมาพูดถึง electromagnetic wave กันโจทย์มันจะอยู่เกี่ยวกับ electromagnetic wave แล้วก็ photoelectric ที่พี่จะให้ทำจะเอาอะไรก่อนจะทำโจทย์ก่อนหรือว่าจะฟังก่อนให้เลือกฟังก่อนนะโอเค electromagnetic wave คืออะไรใครรู้บ้างไฟฟ้าตอบได้พี่เชื่อเพราะว่าเขาต้องมาเรียนไม่รู้โอเคไม่เป็นไรเวฟคือคลื่นถูกไหมครับเวฟคือคลื่นไม่ใช่ไมโครเวฟนะแต่ว่าไมโครเวฟมันก็เกิดจากอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟเหมือนกันตัวเนี้ยมันคือคลื่นแม่เหล็กครับคลื่นแม่เหล็กอะไรไฟฟ้าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าสมการตั้งต้นมันก็คือมันเกิดมาจาก2ตัวเหมือนกันก็คือตัวสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมันเกิดมาจากสนามไฟฟ้าตรงเนี้ยคือ EM sin kx ลบโอเมก้า t สมการตัวนี้คือสมการการเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าจากตัวของสนามไฟฟ้ามีสนามไฟฟ้าแล้วก็ต้องมีตัวของสนามแม่เหล็กด้วยก็คือ B ถูกไหมจะเท่ากับ BM เหมือนกัน sin kx ตัวนี้นะ sin kx ลบโอเมก้า t เหมือนกันขออนุญาตเขียนโอเมก้าแบบให้ดีๆหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวไม่อยากให้ซ้ำกับตัว W ตึงซึ่งตัวนี้ครับง่ายๆเลย electromagnetic wave มีสมบัติอยู่ตัวหนึ่งสมบัติตัวเนี้ยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าอีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามันสามารถที่จะผ่านไปได้ทุกที่ผ่านไปได้ทุก
พื้นที่ที่ในโลกใบนี้มันสามารถผ่านไปได้อะแสดงว่ามันทำไมแสดงว่าสมบัติหนึ่งของตัวสนามแม่เหล็กไฟฟ้าคือมันไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางมันก็ผ่านได้ถูกปะก็คือสมบัติหนึ่งเลยนะของตัวสนามแม่เหล็กอะสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่โดดเด่นแบบชัดๆเลยก็คือมันไม่จำเป็นครับจะต้องมีตัวกลางไม่จำเป็นต้องมีตัวกลางเพราะมันเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทางถ้าข้อสอบที่เป็นช้อยมันออกนะแต่พี่ไม่รู้ว่ามีไหมนะไปได้ทุกทิศทางโอ้ยขอโทษครับโอ้ยทุกทิศทางจำไว้นะข้อนี้คือคุณสมบัติหลักของอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวฟตัวนี้ง่ายๆถ้าเราแบบสังเกตเลย Wi-Fi คืออิเล็กโทรแมกเนติกเวฟชนิดหนึ่งเหมือนกันนะสังเกตปะมันไม่ผ่านตัวกลางเลยมันเข้าโทรศัพท์เรามันเข้าได้เลยแค่เรามีจุดมันมีจุดปล่อยก็ต้องมีจุดรับนั่นแหละอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟแต่ตัวเนี้ยมันก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันมันก็มีคอนดิชันของมันเหมือนกันว่าถ้าแบบมันถึงแม้ว่าฉันจะไปได้ทุกที่อ่ะแต่ถ้าหากว่ามันมีอะไรที่มาขั้นกลางมันอ่ะมันก็ผ่านไปไม่ได้คลื่นมันก็ไม่สามารถเดินทางได้เหมือนกันสิ่งนั้นน่ะมันคืออะไรรู้ไหมใครตอบได้บ้างใครตอบได้ให้20ง่ายๆเลยคือตัวเนี้ยอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟอะมันสามารถผ่านไปได้ทุกที่ใช่ปะแต่ว่าอีตัวเนี้ยมันก็จะมีจุดด้อยของมันอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกัน ที่มันก็ไม่สามารถผ่านไปได้ ถ้ามันมีสิ่งนี้กั้นไว้อยู่ ใครตอบได้ให้20เกือบถูก ยอมไหมปอยไม่ใช่ครับ ขอแบบมันไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นชนิดอะซิงค์มันก็คือมันคือวัตถุดิบอะฟลอยซิงค์คือวัตถุดิบแต่ตัวเนี้ยมันคือเหมือนกับแบบตัวหลักเลยอะยอมไหมไม่ยอมด้วยโอเคไม่ยอมตะกั่วมันก็คือวัตถุดิบอะครับที่เอามาทำไอ้สิ่งเนี้ยไม่ใช่ครับเฮ้ยตัวเราก็เป็นนะตัวเราก็เป็นนะไม่ใช่ยอมไหมไม่ยอมด้วยยอมไหมให้อีกคนหนึ่งอะไรนะน้น้ำก็เป็นสิ่งนี้ครับแต่สิ่งนี้มันมีคำจำกัดความอยู่เฉลยเลยใช่ไหมมันง่ายมากเลยนะสิ่งนี้ง่ายๆอิเล็กโทรแมกเวฟอะมันไปได้ทุกที่ถูกไหมพี่ต้นกล้าใช่มันไปได้ทุกที่เพราะมันเกิดเป็นคลื่นมันไปได้ทุกที่ถูกไหมครับแต่ว่ามันมีความถี่แต่ตัวหนึ่งที่มันจะไม่สามารถเดินทางได้เลยถ้ามีตัวนี้กั้นอยู่รู้ไหมสิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้คือฉนวนครับถ้ามันมีฉนวนมันผ่านได้ไหมมันก็ผ่านไม่ได้แต่ฉนวนตัวเนี้ยมันคือคำจำกัดความใหญ่ๆเพราะฉนวนมันมีเป็น100ชนิดมันมีเป็น100อย่างซึ่งอีฉนวนตัวเนี้ยมันคือหนึ่งในตัวที่ขัดขวางเวฟตัวเนี้ยไม่ให้ไปอยู่ซึ่งเชื่อว่าเราก็จะได้เรียนในวิชา material ด้วยมั้งmaterial ก็จะได้เรียนว่าวัสดุชนิดไหนเป็นฉนวนวัสดุชนิดไหนเป็นอะไรนะตัวนำอะไรเงี้ยครับอ่าแล้วตัวเนี้ยก็คือโน้ตไว้หน่อยนะว่าฉนวนเนี่ยมันคือสิ่งที่ทำให้คลื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางไปต่อได้นะครับก็เหมือน Wi-Fi อ่ะเราอยู่ในที่แคบอ่ะมีผนังห้องอ่ะเราสามารถผ่านมันไปได้ปะมันสามารถผ่านมาหาเราได้ไหมแบบปิดเลยอ่ะทั้งหมดอ่ะก็ไม่ได้ถูกไหมเพราะว่ามันคือฉนวนที่ทำให้เวฟอ่ะมันไม่เข้ามาถึงเรานั่นแหละคลื่นจะฉนวนทำให้คลื่นเนี่ยครับไม่สามารถเดินทางต่อไปได้โอเค
ยอมใช่ไหม โอเคอ่ะเฮ้ยทุกคนอันนี้แล้วเกือบได้แล้วเก่งมากเก่งไอ้อีกตัวหนึ่งที่อยากให้รู้เหมือนกันก็คือ speed of light อ่ะตัวนี้เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าแสงก็คือคลื่นประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ speed of light โอ้ยขอโทษครับอืมเออซึ่งมันคือค่าอะไรครับค่า c ถูกปะค่า c มีค่าเท่าไหร่ speed of light ใช่ครับ มันคือ3 คูณ 10กำลัง 8หน่วยเป็นเมตรเปอร์เซกถูกต้องครับ ใช่ ในสภาวะสูญญากาศนี่เก่งอยู่มะเก่งมาก อืมอันนี้คือตัวแปรสำคัญนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าสมการง่ายๆอยู่ตัวหนึ่งก็คือสมการของตัวคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สมการแบบอย่างง่ายนะสมการอย่างง่ายอู้ตายแล้วของตัวคลื่นนะครับ ความถี่คลื่นด้วย ก็คือตัวนี้ครับ อ่านว่าอะไรขอไข่ตัวเนี้ยคล้ายๆขอไข่อะไรนะไม่รู้ใช่ไหมอ่ะให้มิวใกล้ใกล้ละใกล้มิวละนิวถูกต้องครับตัวนี้คือนิวครับนิวจะเท่ากับความถี่คูณด้วยแลมด้าครับโอเคนะซึ่งตัวเนี้ยครับมันคือสมการอย่างง่ายของสนามแม่เหล็กไฟฟ้าก็คืออิเล็กโทรเวฟนะโอ้ขอโทษครับอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าการเกิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือคลื่นประเภทหนึ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้แบบว่าเราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตง่ายขึ้นเรามีโทรศัพท์เรามี Wi-Fi ก็คือจัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าประเภทหนึ่งทีนี้คลื่นมันก็จะมีชนิดของมันก็เลยทำให้ตัวกราฟที่ได้ออกมาครับ นี่คือกราฟของคลื่นที่เกิดขึ้นจากตัวอิเล็กโทรแมกเนติกเวฟจะสังเกตว่ามันจะมีตัวแปรหลักๆ3 ตัว ก็คือตัวแรกนะ A A คืออะไร A A คืออะไร amplitude ถูกปะถูกต้องครับ นี่คือ amplitude ครับจืด amplitude ตัวที่2 lambda คืออะไรครับ ความอะไร ความยาวคลื่นปะใช่ลัมดาคือความยาวคลื่นนะครับ ก็คือ wave length นั่นเองโอ้ทำไมเขียนห่างกันจังเลย wave length th แล้วก็ตัวนิวคือตัว frequency ครับ ที่เราเรียนใน lab นั่นแหละ frequency ทีนี้ เห็นอีแถบสีหลายๆตัวนี้ปะตัวนี้เรียกว่าอะไรครับตัวนี้เรียกว่าอะไรใครรู้บ้างให้อีกเหมือนเดิม20 visible อะไร visible สะอะไรถูกต้องครับตัวนี้เราเรียกว่าไม่เป็นไรนะ visible spectrum ครับตัวนี้คือ visible spectrum ก็คือช่วงคลื่นที่มนุษย์เนี่ยอย่างเราสามารถมองเห็นได้เห็นนะเผื่อข้อสอบมันถามนะตึ๊ด spectrum โอ้ตายแล้วสิโอ้ซึ่งตัวเนี้ยครับมันก็อยู่แบบนี่ถูกปะตามเขาเรียกว่าอะไรนะตามมันจะขึ้นแบบว่าตามสีเลยมีทั้งหมด7 สีแดงใช่ปะมีแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงครบปะวะไม่รู้ครบหรือเปล่าไม่ครบไม่เป็นไรช่างมันนะไม่เป็นไรแต่อยากให้รู้ไว้ว่าแบบแลมด้าครับตัวเนี้ยครับมันจะมีความยาวคลื่นของ visible spectrum นะครับคือแลมด้าเนี่ยมันจะอยู่ระหว่าง400ถึงอะไรครับ400นาโนเมตรถึงอะไร700นาโนเมตรถูกไหมครับทีนี้
เราสามารถแบ่งมันได้ ยังไงที่แบ่งมันได้ ถ้าแลมด้าตัวเนี้ยครับ มันต่ำกว่านะ มันต่ำกว่า400ก็คือถ้าต่ำกว่าสีแดงเนี่ย เราจะมองไม่เห็นมันละ ถ้าแลมด้าต่ำกว่าสีแดง ให้ตรงนี้เป็นสีแดงดีกว่าเนาะชิดสีแดง ถ้าตรงเนี้ยมันต่ำกว่าสีแดง เราจะไม่สามารถมองเห็นมันได้แล้วครับ มองไม่เห็นมัน มองไม่เห็น แล้วตัวเนี้ยมันมีชื่อเรียกของมันด้วยนะ ถ้าต่ำกว่าเนี้ยมันคือถูกต้องครับอินฟราเรดอินฟราเรดอินฟราเรดก็ได้นะครับ แล้วถ้าสีม่วงตรงเนี้ยแล้วถ้ามันสูงกว่าม่วงล่ะ ใช่ครับ มันคืออัลตราไวโอเลตจำไว้นะว่าถ้ามันมากกว่าม่วงนะ คืออัลตราไวโอเลตครับ หรือว่ารังสีอะไร ถูกต้องครับ รังสี UV ติ๊บซึ่งช่วงคลื่นเนี่ยครับ มันก็จะแบ่งตามความยาวคลื่นที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เลย ที่เราสามารถมองเห็นได้อะตรงเนี้ยมันคือคลื่นความยาวปกติที่มนุษย์แบบเห็นอะมันคือตรงนี้ครับ แล้วถ้าต่ำกว่านี้มันคืออินฟราเรดอะครับ ซึ่งถ้ามันถี่กว่านั้นเนี่ย มันคืออัลตราครับไออัลตราตัวนี้มันคืออะไรบ้าง มันก็เป็นพวกเอ็กซเรย์ถูกไหมรังสีเอ็กรังสีแกมมาอะไรพวกนี้ที่เอาใช้ในทางการแพทย์ ถ้ามันต่ำกว่าก็จะเป็นพวกวิทยุคลื่นวิทยุคลื่น FM AM อะไรพวกนี้นะครับ ก็จำไว้ก็ดีนะ ใช่ นั่นแหละประมาณนี้ครับ ข้อหน้านี้มีอะไรสงสัยไหม ไม่มีเนาะ อันนี้พี่แบบว่าพูดรวมๆให้นะครับ ทีนี้เรามาสามารถที่จะดูข้อต่อไปได้เลย ซึ่งข้อต่อไปอะครับ มันคือเรื่องของ Snell Law ถูกปะจำกฎของ Snell Law ได้ไหม Snell Law มันคือการหักเหถูกปะมาดูหน้านี้ก่อนถ้างั้น ตัวนี้คือ Snell Law ครับทีนี้เราจะพูดถึงตัวกลางสำคัญและที่เราก็สามารถมองเห็นได้เอง ก็คืออะไร แสงถูกปะตัวนี้คือแสงครับ ซึ่ง Snell Law เนี่ยเขาได้กล่าวไว้เหมือนกันว่าแสงเนี่ยมันต้องมีคุณสมบัติก็คือมันต้องสามารถสะท้อนได้1นะ ตัวเนี้ยมันต้องสามารถที่จะสมบัติมันไม่รวมถึงแสงหรอกมันคือการรวมถึงคลื่นทั้งหมดคลื่นเนี่ยครับโน้ตไว้ตรงนี้นิดนึงนะในนี้ดีกว่าสมบัติของคลื่นแล้วกันคลื่นทุกประเภทนะครับเวฟทุกประเภทเลยมันต้องมี4คุณสมบัติใหญ่ๆคือ1มันต้องสะท้อนได้ครับ2มันต้องหักเหได้ครับ3มันต้องแทรกสอดเข้าไปได้ครับแทรกสอด4มันต้องทำไมมันต้องเลี้ยวเบนได้นี่คือ4คุณสมบัติหลักของตัวคลื่นครับคุณสมบัติของคลื่นนะสมบัติของคลื่นตึกโน้ตไว้เลยรู้ไหมดอกจันแบบเนี้ยดาวแบบเนี้ย3ตัวแบบเนี้ยใครใครนั่นแหละเนี่ยคล้ายๆอาจารย์อุดรเลยเขาชอบแบบเนี่ยแล้วถ้าเขาฟังอยู่แล้วเขาฟังอยู่ว่าอาจารย์ครับรักอาจารย์นะโอเคคลื่นนะครับมันก็จะมีคุณสมบัติตรงนี้นี่คือคุณสมบัติ4ตัวของคลื่นถ้าคลื่นมันมีคุณสมบัติแบบนี้มันคือคลื่นที่มีคุณสมบัติแบบสมบูรณ์ของความเป็นคลื่นนะครับทีนี้เรามาดู Snell Law กันดีกว่า Snell Law ก็คือกฎของ Snell เขาได้ทำการทดลองว่าถ้าแสงมันมี4คุณสมบัติตามที่เราพูดถึงถูกไหมครับไอ้4คุณสมบัติตัวนี้แสดงว่าถ้าการสะท้อนและการหักเหของแสงเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้แสดงว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้การหักเหของแสงเนี่ยมันทำให้แบบว่าเมื่อผ่านตัวกลางและตัวกลางหนึ่งแล้วมันเกิดคุณสมบัตินี้นะครับSnell Law เนี่ยเขาก็เลยคิดสูตรขึ้นมาครับขอโทษครับ
คุณสเนลก็ได้คิดสูตรขึ้นมาว่า n หนึ่งคูณกับไซน์ทีต้าหนึ่งเท่ากับ n สองคูณไซน์ซีต้าสองก็คือว่าตรงเนี้ยง่ายๆจำว่าหนึ่งเท่ากับสองก็พอซึ่งถ้าเราจะหาในรูปแบบของการหาความต่างเทียบกันก็คืออีกตัวหนึ่งนะเราสามารถหาได้เหมือนกันว่า n หนึ่งส่วนด้วย n สองครับมันจะเท่ากับไซน์ทีต้าสองส่วนด้วยไซน์ทีต้าหนึ่งซึ่ง n ตัวนี้ครับนี่คือตัวแปรสำคัญ n ตัวนี้คืออะไร n ตัวนี้คือดัชนีการหักเหของวัตถุโอเคนะค่าดัชนีการหักเหของวัตถุแล้วเราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับว่าในสภาวะปกตินี่คือแอร์นี่คือน้ำถูกไหมแสงเอาง่ายๆเลยแสงตัวเนี้ยเมื่อแสงมันมาตกกระทบกับน้ำจะสังเกตว่าแสงเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งที่มันจะหักเหเนี่ยนี่คือหนึ่งในคุณสมบัติของตัวสเนลลอแล้วก็คือสมบัติของคลื่นที่บอกว่ามันต้องหักเหได้มันก็เลยเกิดเป็นตัวนี้ขึ้นมาแล้วทีเนี้ยไอ้มุมหักเหเนี่ยที่เขาลงมาถูกปะแสดงว่าถ้ามันหักเหเนี่ยไอ้ตัวกลางตรงเนี้ยระหว่างแอร์กับน้ำเนี่ยมันคือตัวอินเตอร์เฟสตัวที่สองที่สำคัญแล้วนะคืออินเตอร์เฟสคืออะไรอินเตอร์เฟสก็คือตำแหน่งของตัวกลางที่แสงเนี่ยมันโดนแล้วมันตกกระทบแล้วมันทำให้เกิดคุณสมบัตินี้ถูกต้องไหมครับซึ่งถ้าในสภาวะปกตินะมันจะเกิดเป็นเซต้าขึ้นมาครับซึ่งตรงนี้เราให้เป็นเซต้าหนึ่งแต่พอมันเกิดการหักเหปุ๊บแสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปตัวนี้เราเลยให้เป็นเซต้าดอทของตัวที่หนึ่งเกิดขึ้นมาโอเคนะทีนี้มันเกิดอยู่สองเหตุการณ์แรกคือมันสะท้อนถูกไหมครับเหตุการณ์ที่สองก็คือมันหักเหลงข้างล่างโอเคนะมันก็ทำให้เกิดตัวซีต้าตัวที่สองเกิดขึ้นก็คือตัว reflected ของ ray ก็คือของตัวแสงตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยนะอันนี้คือหลักการง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าโจทย์เนี่ยมันบอกว่าถ้าสมบัติของคลื่นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะบอกได้เลยว่าถ้าแสงนะในกรณีของแสงนะครับมันจะเกิดมาได้เป็น2กรณีแบบนี้เห็นปะคือมันต้องสะท้อนแล้วมันต้องหักเหลงไปข้างล่างเห็นนะโอเคแล้วทีเนี้ยขอเสริมอีกนิดนึงก็คือพอมันเป็นตัวคลื่นเนี่ยครับมันก็จะมีหน่วยของมันด้วยซึ่งหน่วยที่เล็กที่สุดของคลื่นนะครับเขียนตามนะหน่วยที่แบบว่าเล็กที่สุดมันมีคลื่นมันก็จะมีความใหญ่ของตัวแอมพลิจูดมีความที่ของคลื่นถูกปะมันก็มีหน่วยเล็กเหมือนกันหน่วยเล็กของคลื่นนะครับมันก็คือตัว EM แต่แล้วไอ้ตัว EM ตัวเนี้ยโอ้ขอโทษครับมันพี่ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน EM ตัวเนี้ยครับมันก็ไม่สามารถแบ่งหรือแยกออกจากกันได้แล้ว สิ่งเนี้ยมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่าโฟตอนขึ้นมาโฟตอนคือคุณสมบัติที่เกิดขึ้นจากหน่วยที่เล็กที่สุดของคลื่นคือตัว EM จำไว้นะตัวเนี้ยมันเลยทำให้เกิด EM ครับก็คือเกิดโฟตอนโอเคโฟตอนตัวนี้มันก็เกิดขึ้นจากอะไรอีกให้เราโฟตอนตัวนี้เกิดจากอะไรอีกอิเล็กตรอนถูกปะมันเกิดจากประจุของอิเล็กตรอนนะทั้งลบแล้วก็บวกมันคือคุณสมบัติหนึ่งที่มันคือคุณสมบัติที่เรียกว่าไม่รู้พี่อ่านถูกไหมนะคอไทปะมันคือคุณสมบัติเนี้ยที่มันทำให้โฟตอนเนี่ยเป็นหน่วยเล็กแล้วมันไม่สามารถที่จะแยกออกได้อะไม่สามารถแยกออกได้แล้วไอ้ควอไทป์ที่มันไม่สามารถแยกออกได้อ่ะมันเกิดกับเขาเรียกว่ามันเกิดขึ้นกับอนุภาคอยู่สองชนิดคืออนุภาคปกติกับคลื่นครับมันเกิดขึ้นสองอย่างก็คือมันเกิดขึ้นกับสองอย่างไบสแตทมันคือไบสแตทอ่ะ
เกิดขึ้นกับตัวคลื่นเองอีกตัวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยก็คือ particle หรือว่าอนุภาคจำไว้นะว่าไอคำว่าควอไทล์เนี่ยถูกปะถ้าพี่อ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับมันเกิดขึ้นกับ2ตัวครับก็คือตัวคลื่นกับตัว particle ก็คือตัวอนุภาคโอเคนะประมาณนี้ครับ นี่คือเรื่องของการหักเหถือว่าเป็นการทวนเข้าไปในตัวด้วยเลยแล้วกันเนาะโอเคงั้นมาทำโจทย์กันเลย รู้สึกว่าพร้อมแล้วโอเคมาเรามาดูข้อนี้กันดีกว่า ข้อนี้เขาบอกว่าอะไรครับ ข้อนี้ใช้ Snell Law เหมือนกัน เรามาอ่านโจทย์กันเลยเนาะโจทย์ตัวนี้เขาบอกว่าในแสงอะครับมันเกิดการหักเหขึ้นมามันเกิดการหักเหผ่านตัวกลาง2ชนิดก็คือตัวกลางที่เป็นวัสดุmaterial อะครับtransparent ปะ materials แล้วทีนี้เขาบอกอีกว่ามันทำให้เกิดการ upward ของตัวแสงลงมาแล้วมันทำให้เกิดซีต้าขึ้นมาของแต่ละตัวเขาให้ข้อมูลมาก็คือในแอร์ครับก็คือไอตัวที่มันเกิดการหักเหถูกปะแสงที่มันผ่านตัวกลาง2ตัวเข้ามาที่เป็นชั้นแบบนี้ครับมันทำให้เกิดตัวแรกเลยนะมันทำให้เกิดซีต้าตัวที่1เพราะเขาบอกว่าซีต้าตัวที่1ครับมีค่าเท่ากับ40.1 องศาถูกไหมโอเคนะแล้วทีนี้มันก็ทำให้เกิดการหักเหไปแล้วมันทำให้เกิดค่าการหักเหดัชนีการหักเหของตัววัตถุด้วยก็คือค่า n เขาให้มาครบเลย n 1 n 2 n 3 n 4เห็นนะซึ่งเขาก็บอกเลยว่า n 1มันเท่ากับ 1.30 n 2เท่ากับ 1.40 n 3เท่ากับ 1.32 และ n 4เท่ากับ 1.45 เขาถามว่าเซต้าตัวที่5ก็คือเซต้าตัวนี้ถูกไหมครับเมื่อมันออกมาจากตัว material แล้วมันไปเจอกับสภาพอากาศก็คือแอร์ปกติเนาะซีต้าตัวที่5ครับมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นี่คือคำถามแรกก็คือข้อ A แล้วก็ข้อ B เขาถามว่าซีต้าตัวที่4แบบ bottom material ก็คือเขาถามว่าถ้าเอซีต้าตัวที่4ตัวเนี้ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยใต้วัสดุอะซีต้าตัวที่4มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับกี่องศาโอเคงั้นเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะจากสมการของ Snell Law ก็คืออะไรละ n 1ถูกปะ n 1 sin ซีต้า1เท่ากับ n 2 sin ซีต้า2ทีนี้เขาต้องการหาซีต้าตัวที่5แสดงว่าเราก็สามารถที่จะ adapt สูตรได้เปลี่ยนเซต้าตรงเนี้ยให้กลายเป็นเซต้าตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวเนี้ยเราสังเกตง่ายๆนะเราไม่จำเป็นจะต้องดูตัวที่เหลือก็ได้เพราะว่าทำไมถ้าสังเกตดีๆข้อเนี้ยมันเกิดจากซีต้าตัวที่1ตรงนี้นะมันเกิดจากแค่ตัวเนี้ยมันเกิดจากชั้นเนี้ยมันสะท้อนไปใช่ไหมแล้วมันออกไปถึงแอร์ออกไปถึงสภาพอากาศข้างนอกแสดงว่าเราคิดแค่ซีต้าของตัวที่1กับซีต้าตัวที่5เองถูกปะเนี่ยเราคิดแค่นี้เองมันก็เลยได้สูตรเป็นสูตรนี้เลยนะก็คือ sin n 1ใช่ไหม n 1 sin ซีต้า1เท่ากับ n 5 sin ซีต้า5สลับสมการต้องการ sin ซีต้า5ขอโทษครับตึ๊กก็เอา sin ซีต้า5เท่ากับ n 1ส่วนด้วย sin ซีต้าn 1 sin ซีต้า1ส่วนด้วย n 5ครับเพราะ n 5เรามีไหมนั่นแหละทีนี้เราแค่แทนทุกอย่างเข้าไปในสูตรเลยครับก็คือ n 1ก็คือ 1.30 ถูกปะ sin เท่าไหร่ 40.1 องศาส่วนด้วย5ตัว5มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่มันออกไปแสดงว่าถ้ามันออกไปจากข้างนอกแล้ว
ตัวเนี้ยมันก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่1ถูกปะมันออกจากแอร์แสดงว่าค่าสภาพอากาศที่แอร์มันอยู่ข้างในอ่ะความเข้มข้นมันต่างกันแอร์ตัวเนี้ยมันเหมือนกับ constant โอเคแล้วทีนี้อยากได้ซีต้า5ก็ย้ายไซน์ไปถูกไหมครับก็จะเป็นไซน์-1ถูกไหมอาร์คไซน์ก็1.3ไซน์40.1ได้คำตอบออกมาคือ56.86หรือว่าประมาณก็ได้ครับว่าประมาณ57นี่คือข้อแรกตึกข้อ B เขาถามหาซีต้า4ถูกไหมครับก็เหมือนเดิมเลยครับซีต้า4แป๊บนึงนะโอเคคือตัวไซน์ซีต้าตัวที่4อะครับเราก็แค่เทียบตัวที่1กับตัวที่4เองใช่ปะก็คือตัวนี้กับตัวนี้เพราะมันหักเหมันเข้ามาหักเหแล้วในโจทย์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าสุดท้ายพอมันไปอยู่ตัวที่2มันหักเหของมันมามันหักเหของมันมาแต่เราอยากรู้ว่าถ้ามันอยู่ในตัวพาร์ติเคิลที่ลึกลงไปเนี่ยซีต้าตัวที่4เนี่ยมันจะเท่าไหร่ถูกไหมครับก็ง่ายๆครับเทียบตัวที่1กับตัวที่4ไปเลย ง่ายไหมง่ายเนาะก็คือ n 1ไซน์ซีต้า1เท่ากับ n 4ปะไซน์ซีต้าทีต้าเนาะ4ตึ๊ดทีนี้เราต้องการไซน์เราต้องการซีต้า4เนาะก็ย้ายมันมาครับเท่ากับ n 1ไซน์ทีต้า1ส่วนด้วย n 4ต้องการแค่ซีต้า4อย่างเดียวก็ย้ายไซน์มาเป็นอาร์คไซน์อุ้ยพื้นที่ไม่พอขอโทษนะอุ้ยพื้นที่ไม่พอจึ๊ดขอโทษครับแป๊บหนึ่งครับจึ๊ดไวไหมแต่จริงๆมันอีกประมาณกี่ข้ออะ3ข้อโอเคไม่เป็นไรแป๊บเดียวทำแป๊บเดียวแต่สิ่งที่แบบอยากให้แบบได้มากที่สุดก็คือว่าพอเรากลับไปดูแล้วอ่ะอยากให้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเข้าใจมากกว่าเพราะว่าข้อที่เป็นทฤษฎีอะครับมันจะใช้ความเข้าใจที่เยอะจริงๆฟิสิกส์2อ่ะมันก็มีความแบบว่าถ้าใครที่แบบเรียนวิทย์คณิตมาเนาะมันก็จะง่ายหน่อยก็คือบางคนก็เข้าใจแต่ถ้าคนที่แบบไม่ได้เรียนมาอย่างพี่ก็ไม่ได้เรียนมาก็ต้องใช้ความเข้าใจที่เยอะเหมือนกันก็จะเป็นไซน์อาร์คไซน์ถูกปะ1.3ก็ได้ครับ1.30ไซน์แต่แล้วไซน์ซีต้า1ก็คือ40.1ใช่ไหมองศาส่วนด้วย1.45กดเครื่องคิดเลขออกมาพี่กดให้แล้วซีต้า4ได้เท่ากับ35.3โอเคข้อนี้เรียบร้อยครับอืมเราดูนะว่าโจทย์เขาถามอะไรคือโจทย์นะครับเขาจะให้ข้อมูลมาเยอะแบบนี้แหละแต่สุดท้ายอ่ะสิ่งที่เขาต้องการอ่ะเขาต้องการไม่กี่ตัวเองก็คือต้องการตัวนี้กับซีต้า4กับทีต้า5แค่นี้เองนะครับโอเคอ่ะงั้นมาข้อนี้ต่อเลยเนาะข้อนี้เดี๋ยวอ่านให้ฟัง โอเค ข้อที่23อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของตัวโฟโตอิเล็กทริกใช่ไหมไม่แน่ใจว่ามันเวฟเลนส์โอเคมาเกี่ยวกับโฟโตอิเล็กทริกแล้วครับเดี๋ยวจะอธิบายเรื่องโฟโตอิเล็กทริกให้ฟังเพราะว่าโฟโตอิเล็กทริกอ่ะมันคือ1หัวข้อใหญ่เหมือนกันที่อาจารย์อยากให้พี่อธิบายด้วยนะครับคราวนี้ข้อนี้เขาบอกว่า light wavelength light แสงเนาะ wavelength ตัวนี้200นาโนเมตร shine of the aluminum surface ก็คือในพื้นผิวของอลูมิเนียมใช่ปะพื้นที่ผิวของอลูมิเนียม4.20 eV นะครับแล้วก็เขาบอกว่า liquid of the object ของอิเล็กตรอนตัวนี้แล้วเขาถามว่า what is the kinetic energy of 1 the faster ข้อ B เขาถามว่า the slowest of object ของไอตัวอิเล็กตรอนก็คือหาว่าslow ถูกปะ slow ก็คือน้อยที่สุด C เขาบอกว่า the stopping
potential ของตัว situation นี้ แล้วก็ข้อดีเขาถามหาว่า what is the cut off ของ current of aluminum cut off คือการลดลง แสดงว่าข้อ A เนี่ยง่ายๆเลยง่ายๆนะข้อ A เขาถามหา the fast test ใช่ปะ the fast test ก็คือหา K max หา K max ของอะไรเนี่ยหา K fast test ก็คือเร็วที่สุดข้อ A ก็คือหาตัวนี้นี่เองครับ A นะหา K max ข้อ B เขาบอกว่า slow ถูกปะ slow rate แสดงว่าน้อยสุดแสดงว่ามันค่อยๆแสดงว่ามันต้องลดลงถูกไหมก็คือ B หา K min ครับข้อ C ก็คืออะไร C คือ the stopping ใช่ปะ is the stopping ของ potential ใน situation นี้ก็คือ this situation ก็คือหา v stop นั่นเองความเร็วที่ตัว potential ตัวเนี้ยจะหยุดนะครับ v stop คือถ้าในห้องอ่ะเราไม่รู้จะทำอะไรก่อนเราอ่านโจทย์ก่อนแล้วก็ดูว่าโจทย์เนี่ยเขาต้องการให้เราหาอะไรแล้ว list มาว่าข้อ A หาอะไรข้อ C ข้อ D หาอะไรแล้วก็ข้อ D เนี่ยเขาถามหาถึงอะไรครับถามหา cut off ถูกไหม cut off แสดงว่ามันคือตัวอะไรตัว lambda ตัวนี้นะ cut off นะมันคือ lambda ครับ lambda อะไร lambda 0 lambda เริ่มต้น lambda ขีดเริ่มต้นนะเก็บปะตึ๊ดทีนี้พี่ก็จะมาทำข้อ A ละข้อ A เขาถามหา K max ถูกไหมจากสมการของ photoelectric นะครับก็คือพลังงานทั้งหมด E จะเท่ากับ K max บวก flux ซึ่งเราต้องการหา K max ถูกไหมครับเราก็สามารถที่จะย้ายสมการมาได้เลยก็คือ K max จะเท่ากับอะไรครับ K max จะเท่ากับ E ถูกปะลบกับ flux แล้วทีนี้โดยที่ E อ่ะมันคือสมการของพลังงาน potential ถูกไหมครับแล้วตัวนี้มันสามารถที่จะแยกออกมาได้อีกก็คือ h คูณกับ c คือ speed of light ถูกไหมครับส่วนด้วย lambda เขาให้ lambda มาแล้วถูกปะนี่ไง wavelength ใช่ปะชิด wavelength คือ lambda นะครับ lambda เขาให้มาคือ200นาโนเมตรใช่ไหมเนี่ยเราก็สามารถที่จะแทนค่าได้เลยครับก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยสมการมันก็จะเหลือแค่ k max จะเท่ากับ hc ส่วน lambda ลบกับ flux ทีนี้เราก็พี่ก็แทนค่าเลยนะแทนค่าเข้าไปเลยครับจิต k max จะเท่ากับ h มีค่าเท่าไหร่ h มันคือค่าคงที่ถูกไหมครับย้อนกลับไปอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่โน้ตให้ก็ได้ว่าโน้ตนะ h มันคือค่าคงที่ของแพลงก์ครับเท่ากับค่าคงที่แพลงก์พอแพลงก์มีค่าเท่ากับ4.136คูณ10ยกกำลังลบ15เห็นนะหน่วยจำไม่ได้อะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะครับ ไม่เป็นไรนี่ไงใช่ EV คูณกับ S หรืออีกตัวหนึ่งมันเท่ากับ 6.63 คูณ 10 ยกกำลังลบ34จูล .s ตัวนี้จำหน่วยดีๆนะตัวนี้ EV คูณ S แต่ตัวนี้เป็นจูลคูณกับ S โอเคทีนี้เราก็มานี่เลยครับแทนค่าเข้าไปเลยก็คือ 4.136 คูณ 10 ยกกำลังลบ15คูณอยู่กับ c คือ3คูณ 10 ยกกำลังลบไม่ลบสิยกกำลัง8ส่วนด้วยแลมด้าคือ2ถูกปะเท่าไหร่ละแลมด้าคือ200นาโนคูณ10กำลังเท่าไหร่ครับลบ9ทั้งหมดตรงนี้ลบอยู่กับฝลักตัวนี้เขาให้มาแล้วถูกปะฝลักตัวนี้ให้มาแล้วก็คือนี่4.2 EV ตัวนี้คือค่าฝลักนะครับเท่ากับ4.2 EV 4.2
แล้วทีนี้ก็คิดเลขออกมาเลยก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก้อนนี้นะครับ คิดออกมาจะได้ 6.2 แล้วก็ลบอยู่กับ 4.2 Kmax ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ จะได้เท่ากับ 2 ถูกปะ EV E ต้องตัวเล็กนะครับ โอเค อันนี้คือข้อแรกครับ ข้อที่ 2เขาถามหาว่า slowest ถูกไหม slowest ของตัวอิเล็กตรอน มากสุดคือ 2 น้อยสุดเท่าไหร่ดี น้อยสุดก็ไม่มีค่าเลยเนาะก็คือ k min ก็จะเท่ากับ 0 ครับ k min นะน้อยสุดคือ 0 ev เนี่ยได้ละ อันนี้ข้อ A อันนี้ข้อ B พื้นที่ไม่พอเขียนเยอะไปขอโทษครับ โอเค อ่ะ แล้วก็ข้อต่อไปเขาถามหา v stop ถูกไหม สมการต่อไปที่เราจะใช้ก็คือเมื่อมันเกิดมาจาก kinetic energy ก็คือเกิดมาจากพลังงานจนถูกปะถ้ามันเกิดมาจากพลังงานจนมันก็จะมีค่าเท่ากับ k max เหมือนกัน e เท่ากับ ev stop ครับ เดี๋ยวจะพูดถึงที่มาของโฟโตอิเล็กทริกด้วยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ แล้วก็เราต้องการ v stop ถูกไหม เราต้องการ v stop ก็จะเท่ากับ k max ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วยe ทีนี้ก็ง่ายๆเลย v stop จริงๆมันต้องห้อยนะ v stop ก็จะเท่ากับเมื่อกี้เราไปหามาได้แล้วใช่ปะก็คือ2ถูกไหม2 ev ส่วนด้วย e ง่ายปะ e ตัด e คำตอบของ v stop ก็คือ 2v ครับ v ตัวนี้ก็คือโวลต์นะครับ โวลต์ที่หยุด โวลต์ที่มันหยุดแล้วในปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกนะครับ โอเค ส่วนข้อต่อไปก็คือข้อ D ใช่ไหม ที่เขาถามหาว่าแลมด้า0เท่ากับเท่าไหร่ ก็คือง่ายๆครับ จากสมการแลมด้า0เท่ากับ นี่จากสมการตัวนี้มันคือสมการตัวนี้เลยครับเราก็แค่เปลี่ยนจากแลมด้าปกติให้กลายเป็นแลมด้า0แล้วหาแลมด้า0มาเลยโอเคปะตรงนี้ เราก็สามารถหาได้เลยว่าแลมด้า0เท่ากับเท่าไหร่ส่วนด้วยฟลักครับh ก็คือ Planck constant เนาะ c คือ speed of light flux ก็คือการเปลี่ยนแปลงของตัว photoelectric ตรงนี้นะที่เกิดเป็น flux ขึ้นมา เราใช้สัญลักษณ์ flux นะครับแลมด้า0ก็จะเท่ากับแทนค่าลงไปเลยครับ 4.136 คูณ 10 ยกกำลังลบ 15 คูณอยู่กับ speed of light ก็คือ 3 คูณ 10 กำลัง 8 ส่วนด้วย โอ้ย มันเกิน 4 จุดเท่าไหร่ 4.2 เนาะฟลัก 4.2 แลมด้า0ได้ออกมาคือ 295 นาโนเมตร หรือว่าเราก็สามารถเขียนเป็นแบบคูณ 10 ก็ได้ 2 เท่าไหร่ 2.95 คูณ 10 ยกกำลัง นาโนลบเท่าไหร่ ลบ 9 เราเปลี่ยนตัวนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย โอเค เอาข้อต่อไปเลยปะ มันง่ายอ่ะ เราทำได้ ข้อนี้ก็คล้ายๆกันเลย ทันไหม อันนี้ข้อนี้ทันไหม ข้อนี้เราหาทั้งหมด4ตัวนะครับ ก็คือมี Kmax ข้อแรกคือเขาหา Kmax ก็คือเราจะสังเกตจากคำว่า the fastest ก็คือการหาว่าค่ามากสุด fast คือเยอะ ใช่ปะเร็วเยอะ ตัวที่2ก็คือ slowest ก็คือน้อยอ่ะ ค่อยๆอ่ะตัวที่3ก็คือ stopping ก็มีอยู่ตัวเดียวในสมการของ photoelectric ก็คือ v เมื่อหยุด เดี๋ยวอะไรหยุดเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้อีกที แล้วก็ตัว cut off ก็คือตัวที่มันหยุดแล้วหรือไม่ก็เริ่มต้นก่อนที่จะเกิดนะครับโอเค ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ C นะครับ ข้อ C อันนี้เขียนไม่หมดด้วยขอโทษครับ ตัวนี้คือข้อ C ตัวนี้คือข้อ D โอเค มาข้อนี้ต่อเลย
work function work function ถ้าเจอคำว่า work function นะครับตัวเนี้ยเจอคำว่า work function เนี่ยรู้ได้ทันทีว่าข้อเนี้ยมันอยู่ในเรื่องของ photoelectric แน่นอนเอ้ย photoelectric ทีนี้แต่เขาบอกว่าในโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่า the function ของ tungsten ฟังก์ชันของ tungsten ตัวนี้แปลว่าอะไรมันแปลว่าตัวเนี้ยเขาก็บอกมาแบบว่านี่ก่อนนะเขาบอกมาแล้วว่ามันคือหรือตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งถ้าเขาไม่ใช้ฟลักนะเขาจะได้ครับจะใช้ฟรีกันแล้วทีนี้เขาบอกอีกว่าโจทย์เขาบอกว่า calculate speed of the fastest ของ electron from tungsten surface when the light would the photon energy เขาให้ photon energy มาด้วยนะครับก็คือ 5.8 eV shine of the surface ก็คือที่ออกมาจากตัวพื้นผิวใช่ไหมง่ายๆตัวนี้เขาถามหาอะไรครับถามหา v ถูกปะแสดงว่าตัวนี้เราก็สามารถจะหาได้จากสมการมันมี e ตัวนี้คือ photon energy ตัวนี้คือ e นะครับตัวนี้คือ e แสดงว่า e ตัวเนี้ยเราจะสามารถใช้สูตรนี้ได้จากสมการพลังงานของตัว photoelectric ที่เกิดขึ้นก็คือสมการ e เท่ากับ k max ถูกไหมครับ e เท่ากับ k max บวกกับ flux ซึ่ง kinetic energy จำได้ไหมว่าสูตรมันคืออะไร kinetic energy ek ก็ได้ek หรือ k ก็ได้ ek ตัวนี้เป็น k max ด้วยนะครับที่มันเกิดขึ้นก็คือ1/2อะไรละ m v กำลัง2ใช่ปะ v ตัวเนี้ยคือ v max ด้วยนะตึงทีนี้เราต้องการ v เราแค่แปลงตัวนี้ให้กลายเป็นสูตรของ1/2 mv กำลัง2บวกกับ flux จากตัวนี้นะจากตัวนี้นะครับกลายมาเป็นตัวนี้โอเคนะทีนี้เราต้องการ v ถูกปะเราต้องการ v เราแค่ย้ายสลับสมการแค่นั้นเองไม่มีอะไร v ตัวนี้มันก็จะได้พี่โซสมการเลยนะ square root 2 e ลบกับ flux ทั้งหมดส่วนด้วยมวลครับทันไหมทันเนาะไปเร็วบอกนะคือมันเพลินไปเร็วบอกนะโอเคซึ่งเราก็แทนค่าไปได้เลยครับก็คือตึ้ง2 e คือเท่าไหร่ครับเขาให้มาละถูกไหม5.8 ตึ้ง5.8คูณ10กำลังเท่าไหร่ครับตัวนี้คูณ10ยกกำลังลบ19ส่วนด้วยมวลคือไม่ใช่สิพี่ขอโทษทุกคนเดี๋ยวมันต้องหา e ก่อนเดี๋ยวค้างไว้ก่อนนะคือตัวนี้เราต้องมาหา e ก่อนพี่ขอโทษครับจึงลืมไปแม่งมาได้ไงวะคือ e ครับในนี้นะเราคิดไปเลยนะว่า e มันต้องข้างในเนี่ยมันลบกับ flux ถูกไหมเราสามารถหาในนี้ก่อนได้เลยก็คือเอา 5.8 ใช่ไหมครับ 5.8 ตัวนี้ที่เขาให้มา e ปกติตัวนี้ให้มา5.8 เนาะลบกับอะไรครับลบกับตัวทั้ง stand ถ้าเขาบอกตัว2ตัวมาเราต้องดูดีนะว่าตัวไหนเป็นตัวของ flux ตัวไหนเป็นทั้ง stand energy มันคือตัวทั้ง stand energy ของ energy ของตัวทั้ง stand เองที่มันเจอใน photoelectric ตัวนี้มันคล้ายๆกับ target เดี๋ยวจะไปบอกว่า target มันคืออะไรกับตัวของ photon energy photon energy ตัวนี้มันก็คือตัวพลังงานของตัวโฟตอนมันเองเข้าปะโจทย์จะให้มาเกือบทุกโจทย์นะครับพี่ก็จะเอาตัวนี้มาลบกับ 4.5 นะครับมันก็จะเท่ากับ 1.3 eV ถูกไหมแล้ว e ครับ e คือ energy นะอันนี้คือตัว energy mass ง่ายๆตัวนี้คือ energy mass ก็คือมวลของตัวพลังงาน energy mass จะมีค่าเท่ากับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ครับจูลเปอร์อะไรสักอย่างเราจะไม่ได้แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ก็ได้ครับโอเคแล้วก็เราจะ
เราต้องการแค่ v ตัวเดียวถูกไหมแสดงว่าเราต้องเปลี่ยนตัว e ตัวเนี้ยให้มันเป็นค่าที่คูณกับตัวของฟลักของ e ปกติที่ได้นะครับก็คือตัวเนี้ยคูณกันให้เสร็จสับเลยนะมันก็จะกลายเป็น 1.3 ป่ะตัวเนี้ย 1.3 คูณกับ 1.602 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 จะมีค่าเท่ากับตรงนี้นะเมื่อโซลสมการนี้ออกมานะครับมันก็จะได้ค่าก็คือ 2.08 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 นะครับแล้วทีเนี้ยเราก็เอาค่าตัวเนี้ยครับ ไปใส่ได้เลยในนี้จึ๊ดขอบคุณครับคือพี่ก็บางทีพี่ก็เบื่อมันเพลินอะ2.8 คูณ 10ใช่ปะลบกำลังลบ 19ส่วนด้วยมวลก็คือมวลของตัวอะไรของตัว energy ตัวนี้ใช่ไหมมันเป็นค่าคงที่เหมือนกันครับก็คือ 9.1 เนาะคูณ 10 ยกกำลังลบ 31แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่หาที่มาให้จึ๊ดมันเป็นค่าคงที่ของอะไรสักอย่างของ power energy อะครับโอเคมาต่อเลยนะโซออกมาสมการตัวนี้ได้ออกมาก็คือ v จะมีค่าเท่ากับตัวนี้คือความเร็วนะครับ v ตัวนี้คือ v ความเร็วก็คือ 6.76 คูณ 10 ยกกำลัง 8 เมตร per sec ครับไม่ใช่ตัวนี้คือ 5เห็นไหมเบลอละโอเคเดี๋ยวถัดจากตัวเนี้ยมาดูนี่กันดีกว่าเมื่อกี้โจทย์ที่เราเจอเมื่อกี้มันคือเรื่องของโฟโตอิเล็กทริกคือเรื่องของโฟโตอิเล็กทริกอะที่อาจารย์เราเข้าใจว่าโฟโตอิเล็กทริกมันคืออะไรมันก็คือการฉายแสงลงในแผ่นเพลทแผ่นหนึ่งถูกไหมครับอันเนี้ยด้วยโฟโตอิเล็กทริกเนี่ยครับมันคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการนำแสงมาสะท้อนในเพจตัวเนี้ยเราเรียกว่า target นะตัวนี้เรียกว่า target หรือไม่ก็เราดูจากตัวนี้ก็ได้ครับโฟโตอิเล็กทริกมันอยู่ใน handout ไหนเราจำไม่ได้แป๊บนึงนะที่ไอตัวเนี้ยมันเหมือนมันเป็นการทดลองอะครับว่าถ้าสมมุติว่าในการทดลองเนี่ยมีเราฉายแสง UV เราฉายแสงรังสีฉายแสงอะไรก็ได้สักแสงหนึ่งลงในตัวแผ่นโลหะทีเนี้ยเมื่อเราฉายโฟโตอิเล็กทริกเนี่ยมันบอกว่าเมื่อเราฉายแสงอะไรเข้าไปในตัวแผ่นโลหะก็คือตัวเนี้ยครับแล้วอิเล็กตรอนนะครับมันเกิดการสั่นแล้วหลุดออกไปจากตัวแผ่นเพจโอเคนะเนี่ยเขาบอกเลยว่าเมื่อฉายแสงขึ้นที่มีคลื่นได้เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็คือเป็นคลื่นที่มีความถี่จะมากจะน้อยเราก็มาดูอีกทีว่าไอ้คลื่นที่เราใช้มันเท่าไหร่แต่สิ่งที่สำคัญคีย์หลักๆเลยก็คือเมื่อเราฉายแสงอะไรสักอย่างในตัวอย่างเนี้ยคือริชาร์ดเฮิร์ตใช่ไหมไม่ใช่สิเฮนริชเฮิร์ตเขาได้ฉายแสง UV ก็คืออัลตราไวโอเลตไปที่ตัวแผ่นตัวนี้ใช่ปะโฟโตอิเล็กทริกมันบอกว่าหลักการของมันคือเมื่อฉายแสงลงไปแล้วแสงตัวนี้คือแสงที่มีคลื่นด้วยนะก็คือความถี่ของคลื่นจะมากจะน้อยเมื่อกี้พี่บอกแล้วเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าแสงตัวนั้นมันมีคลื่นความถี่เท่าไหร่เมื่อฉายแสงลงไปเขาค้นพบว่าอิเล็กตรอนครับมันเกิดการสั่นพอมันเกิดการสั่นเสร็จปุ๊บมันหลุดออกจากโคจรเว้ยเนี่ยเห็นไหมหลุดออกจากโลหะหลุดออกจากโคจรตรงนี้คือการหลุดออกจากแผ่นโลหะแล้วนี่คือโฟโตอิเล็กทริกการทดลองแรกๆที่เขาได้ทำการทดลองของตัวนี้ออกมาเขาอยากรู้ว่าถ้าหากว่าคลื่นกับตัวเพจกับตัวทาร์เก็ตที่มันเป็นตัวอะไรสักตัวหนึ่งอาจจะเป็นทั้งสแตนอาจจะเป็นอลูมิเนียมหรือว่าอาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นวัตถุนำไฟฟ้าถ้าฉายออกมามันจะเป็นยังไงทีนี้ต่อไปเลอนาร์ดเขาบอกว่าฉันก็ลองทำเหมือนกันพอฉันลองทำไปลองทำมาฉันรู้สึกว่าอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่จริงแต่ตอนที่อิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ฉันก็เอาตัวแอมมิเตอร์มาติดไว้ด้วยแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมปรากฏว่าแอมมิเตอร์ตัวนี้เข็มมันกระดิก
แสดงว่ามันเกิดอะไรครับมันเกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นถูกปะกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้นไม่พอนะเขาได้เอาตัวโวลต์มิเตอร์เข้ามาใส่ด้วยแล้วอีโวลต์มิเตอร์ตัวเนี้ยมันก็เกิดแรงดันขึ้นมาอีกมันเกิดตัวโวลเทจในปรากฏการณ์นี้อีกอันนี้เก็ตใช่ไหมเก็ตนะคือเริ่มแรกครับมันไม่มีอะไรเลยมันมีแค่แผ่นเพจกับตัวแสง UV แต่พอทำไปทำมาเฮ้ยเลอนาร์ดบอกว่าเนี่ยฉันอยากรู้ว่าไอการเปลี่ยนแปลงตัวเนี้ยเมื่อมันเกิดแล้วเนี่ยมันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาถ้าฉันเอาแอมมิเตอร์ขึ้นมาแล้วฉันเอาโวลต์มิเตอร์มาด้วยก็คือจ่ายแรงดันด้วยแล้วก็อยากรู้กระแสไฟฟ้าด้วยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเมื่อเอามาแล้วอะครับในแผ่นเพจตัวนี้เขาค้นพบว่ามันเกิดการสั่นมันเกิดการเคลื่อนที่ของตัวประจุเกิดการเคลื่อนที่ของตัวประจุตัวนี้ก็คือตัวอิเล็กตรอนพอมันเกิดการสั่นอิเล็กตรอนพอสักพักหนึ่งเขาบอกว่าเขาอะได้ทำการเพิ่มความถี่เข้าไปเพิ่มจนตัวกระแสไฟฟ้าตัวเนี้ยมันก็เพิ่มขึ้นตามแต่พอมันลดลงมันก็ลดลงตามถูกปะมันก็เลยเป็นที่มาว่าสุดท้ายอะครับปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกอะมันเกิดขึ้นโดยที่มันจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเดี๋ยวหาที่นี่นะหาที่ไหนสักที่หนึ่งมันเกิดมาจากเขาเรียกว่าความถี่ขีดเริ่มเก็ตปะมันคือสมการตัวนี้ครับที่เราเรียนไปเมื่อกี้ก็คือฟลักอะฟลักตัวเนี้ยมันคือพลังงานขีดเริ่มตัวฟลักตัวเนี้ยคือพลังงานขีดเริ่มก็คือเมื่อทำการทดลองตัวโฟโตอิเล็กทริกไปแล้วว่าปล่อยแสง UV ใช่ปะปล่อยแสง UV มาในตัวเพจตัวนี้แล้วอะอิเล็กตรอนมันเกิดการสั่นมันเกิดการหลุดออกจากโคจรและทีเนี้ยไอตัวที่หลุดออกมาเนี้ยมันไปสัมพันธ์กับว่าถ้ามันหลุดออกมาได้มันก็ต้องมีพลังงานตัวหนึ่งที่เมื่อส่งมาแล้วอะมันทำให้เกิดพลังงานจากตัวของฟลักซ์ในสนามตัวของตัวนำไฟฟ้าเองตัวนี้ครับมันเลยเป็นพลังงานขีดเริ่มตัวนี้นะแล้วพลังงานขีดเริ่มตัวนี้เนี่ยมันก็มีสูตรของมันอีกฟลักซ์ตัวนี้คือพลังงานขีดเริ่มจะเท่ากับ h คูณกับ f0 f0 ตัวนี้คือความถี่ตัวนี้ถ้าฟลักซ์มันคือพลังงานขีดเริ่มตัวนี้นะฟลักซ์คือพลังงานขีดเริ่มแสดงว่า f0 ตัวนี้มันคืออะไรมันก็คือความถี่ขีดเริ่มด้วยเหมือนกันนะครับโน้ตไว้นะว่าตัวนี้มันคือพลังงานขีดเริ่มแสดงว่าสิ่งที่มันเกิดตามมาความถี่ของคลื่นที่มันกระทบเข้ามามันคือความถี่ขีดเริ่มด้วยโอเคแล้วทีนี้นะพอเขาค้นพบว่ามันเกิดพลังงานขีดเริ่มขึ้นมาเว้ยแล้วทีเนี้ยริชาร์ดใช่ปะเลอนาร์ดเลอนาร์ดเนี่ยพอเขามาทำการทดลองเพิ่มเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเฮ้ยจานในเพจอิเล็กตรอนมันก็เกิดการเคลื่อนที่นั่นแหละแต่พอไปมาจุดหนึ่งV มันหายก็คือมันกินพลังงานของตัวโวลต์มิเตอร์จนหมดแล้วทำให้อิเล็กตรอนนะครับจากที่มันเคลื่อนที่เกิดการหลุดจากโคจรใช่ปะมันก็เกิดการเคลื่อนที่ที่สุดก็คือเกิดการเคลื่อนที่ก็คือมันเหมือนกับเกิดพลังงานจนขึ้นมาก็คือ1/2ถูกปะพลังงานจนคือ1/2 mv กำลังสองพอมันเกิดพลังงานจนตัวเนี้ยทำให้อีตัวอิเล็กตรอนมันเคลื่อนที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่แบบมี kinetic energy เกิดขึ้นก็คือพลังงานจนที่สูตรมันบอกว่า1/2 mv กำลังสองแล้ว v ตัวเนี้ยคือสิ่งที่ได้มาจากการเคลื่อนที่ของตัวอิเล็กตรอนที่มันมีค่าสูงสุดก่อนที่ตัวโวลต์มันจะหมดไปให้พี่ทวนอีกรอบไหมก็ดีโอเคครั้งนี้ขอทวนในกระดานนะไม่รู้ว่าเขาได้หรือเปล่าเมื่อกี้ที่พูดถึงว่าจากสูตรเดิมใช่ไหมจากสูตรเดิมที่เขาจะบอกว่าพลังงานขีดเริ่มมันคือหลักถูกปะเท่ากับ h คูณกับ f0 ตัวนี้มันคือพลังงานขีดเริ่มก่อนที่โฟโตอิเล็กทริกคนอื่นๆเขาจะทำตรงนี้คือพลังงานขีดเริ่มแส
พลังงานสีเหลืองคือพลังงานที่เมื่อฉายแสงลงมาแล้วอะหลักตรงเนี้ยอิเล็กตรอนมันเกิดการเคลื่อนที่ก็คือการหลุดออกจากโฟตอนE นะมันหลุดออกจากโฟตอนเลยเมื่อฉายแสงตัว UV อ่ะในกรณีที่เป็น UV นะตัวเนี้ยมันคือพลังงานสีเหลืองของนี่คูณกับความถี่แสง UV ที่เขาใช้ด้วยตัวนี้ความถี่ตัวนี้มันคือความถี่สีเหลืองด้วยเฮดตัวนี้นั้นคืออะไรแรงไม่ความแสงถูกปะไปหาอะไรแล้วแรงความแสงที่ก็จำได้เหมือนกันก็คือค่าความที่ของแสงนั่นแหละเท่ากับ 6.63 ป่ะคูณ10ยกกำลังทุกเท่าไหร่เราจำไม่ได้เท่าไหร่ยกกำลังเท่าไหร่-34กับใช่ซึ่งไอ้ค่าความที่แสงตัวเนี้ยอยู่ที่ว่าเราจะใช้ในหน่วยไหนตัวนี้เป็นหน่วยจูลคูณกับอะไรครับจูลคูณกับแสงอะไรบ้าง S คืออะไรครับเครื่องที่มันเคลื่อนที่ตามเวลาอีกตัวหนึ่งก็คือ 1.4 ได้นะคูณ10ยกกำลังลบเท่าไหร่15ตัวเนี้ยมันคือ EV คูณ S แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าจากเดิมที่มันไม่มีโวลต์มิเตอร์ถูกปะพอมันไม่มีโวลต์มิเตอร์มันเกิดแค่การหลุดกันของอิเล็กตรอนแต่พอเขาเพิ่มในตัวแอมมิเตอร์เข้าไปมันกลับกลายเป็นว่าโอ้โหฝั่งนี้ไม่พอมันกลับกลายเป็นว่าในเพจครับอิเล็กตรอนมันก็เคลื่อนที่ไปนั่นแหละเคลื่อนที่ไปแต่มันเคลื่อนที่แบบ kinetic energy ก็คือมันมีมวลแล้วมวลของมันมันก็เกิดการเคลื่อนที่ตรงเนี้ยมันก็เลยการเคลื่อนที่แบบมีมวลที่คูณอยู่กับความเร็วก็คือ1/2 mv กำลังสองตรงเนี้ยมันก็คือค่า ek หรือว่า k นั่นแหละซึ่ง k ตัวเนี้ยมันคือ k max นะครับเก็ตปะอย่าลืมนะแล้วพอมันผ่านไปผ่านมาจำพลังงานถี่เริ่มได้ปะกฎของธรรมชาติเขาก็บอกเหมือนเดิมเลยธรรมชาติมันสร้างทุกอย่างว่าธรรมชาติเนี่ยมันไม่ต้องการให้อิเล็กตรอนตัวนี้มันสูญเสียไปมันหลุดจากวงโคจรมันไปไหนไม่รู้แต่เมื่อมันหายมันก็ต้องกลับมาใหม่ได้เห็นปะมันก็เลยเป็นพลังงานสูงสุดที่เลอนาร์ดเขาได้คิดสมการใหม่มาก็คือ E ใช่ปะ E จะเท่ากับ K max นะบวกกับสลับก็คือพลังงานที่เดิมนี่คือสมการสุทธิที่เราได้ใช้กันโอเคนะเก็ตไหมอ้าวทำไมเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าไม่เก็ตมาถามรอบนอกได้นะครับเหนื่อยไหมนะจังโอเคโอเคมันประมาณนี้นะแล้วเมื่อกี้ที่พี่พูดถึงสมการหนึ่งถูกไหมที่มันจะบอกว่ามี v stop ด้วยก็คือ k max ครับ k max ตรงเนี้ยจะเท่ากับ ev stop ev stop มันคืออะไรรู้ไหมมันก็คือเมื่อตอนที่ตัวแรงดันที่ปรับค่าได้ให้ค่ามันจนหมดแล้วจนอิเล็กตรอนมันไม่เกิดการเคลื่อนที่แล้วพอเกิดการเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนกลับมาเหมือนเดิมพอมันเคลื่อนกลับมาเหมือนเดิมกลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่ากระแสไฟฟ้ามันไม่เกิดถูกปะตัวกระแสไฟฟ้ามันหมดทำให้โวลต์มันก็หมดลงไปก็คือมันหยุดลงไปด้วยนะครับนั่นแหละโอเคนะทีนี้ไอน์สไตน์ก็เขาก็ไปอันนี้เหมือนเดิมนะเขาก็ไปแบบว่าอธิบายเพิ่มว่าโฟโตอิเล็กทริกที่มันเกิดขึ้นมันหลายคนบอกว่ามันเกิดจากอิเล็กตรอนอย่างเดียวถูกปะแต่ไอน์สไตน์เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่อิเล็กตรอนนะแต่มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่แบบว่ามันเกิดมาจากตัวคลื่นด้วยก็คืออะไรรู้ไหมสุดท้ายมันคือตัวสิ่งที่เรียกว่าโฟตอนก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของในคลื่นนะครับที่พูดถึงเมื่อกี้ว่ามันไม่ได้มีแค่อิเล็กตรอนนั้นที่มันสั่นอีโฟตอนมันก็สั่นด้วยแต่โฟตอนไม่เห็นแล้วก็ไม่สังเกตด้วยอะไรเงี้ย
แล้วทีเนี้ยในแผ่นโลหะเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือว่าเหมือนกันเลยหลักการโฟโตอิเล็กทริกอ่ะมันไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากเลยแค่มันมีเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วทีเนี้ยเขาไอน์สไตน์เขาพูดอีกเหมือนกันว่าเมื่อฉายแสงแล้วก็คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีความถี่เหมาะสมความถี่เหมาะสมตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นความถี่ปกติที่เราสามารถรับรู้ได้อะไรประมาณนี้ครับก็คือแสงเนี่ยแสงไฟแสงอะไรพวกเนี้ยบนโลหะแล้วทีเนี้ยโฟตอนมันจะไปชนกับตัวอิเล็กตรอนแล้วทำให้เกิดการหลุดจากโลหะก็คือไอตัวโฟตอนในคลื่นน่ะง่ายๆว่าถ้าในเพจในโลหะมีอิเล็กตรอนในแสงก็มีสิ่งที่เรียกว่าโฟตอนอันนี้เก็ตเนาะโอเคเก่งมากทุกคนอุ้ยเก่งจังเลยวะเนี่ยก็คือ K Max E stop เมื่อกี้ที่พูดถึงเนาะโอเคงั้นมาดูตัวต่อไปกันก็คือตัว polarization polarization จำได้ไหมมันคืออะไรแผ่น polarize ถูกปะย้อนกลับไป electromag จำตัวนี้ได้ไหม electromag ก็คือง่ายๆว่าอิเล็กโทรแมกเนติกอ่ะมันคือเวฟที่เกิดขึ้นจากสนามไฟฟ้าแล้วก็สนามแม่เหล็กอีเวฟตัวเนี้ยเวฟของสนามแม่เหล็กอ่ะมันจะอยู่ในแนวแกน x แต่เวฟที่สนามไฟฟ้ามันทำอ่ะมันอยู่ในแกน y สังเกตไหมว่าถ้าสมมุติว่า c ที่มันไปตรงเนี้ยมันคือความเร็วของแสงสมมติว่า c ตัวนี้คือความเร็วของแสงแล้วมันล้อไปกับอะไรมันก็จะมาควบคู่กับตัวสนามไฟฟ้าถูกไหมเนี่ยในแกน y polarization มันเกิดจากการที่การนำเอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่อยู่ในแนวสนามของไฟฟ้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปก็คือง่ายๆในโฟโตอิเล็กทริกอ่ะมันจะมีทั้งตัวสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าแต่เขาอยากรู้ว่าถ้าหากว่าคลื่นแม่เหล็กตัวเนี้ยที่อยู่ในสนามเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปนะแล้วที่มันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ว่ามันไปอย่างเดียวมันไปกลับก็คือเป็นแบบนี้ครับขึ้นลงลบบวกไปกลับอยู่ในระนาบเดียวนะยังไม่ได้คิดถึงระนาบ y ระนาบ z นะอันนี้แค่ไม่ใช่ในระนาบ x ระนาบ z นะอันนี้แค่มันอยู่ในระยะของระนาบ y นะสิ่งเนี้ยมันเลยเรียกว่าคลื่น polarize แบบเชิงเส้นก็คือ linear polarized wave อันนี้คือที่มาแต่พอ polarize จริงๆอ่ะมันเกิดจากสิ่งที่ไอตัว electric field นะมันคือแสงก็ได้เขาอยากรู้ว่าถ้าเอา electric field ตัวเนี้ยมากรองมันเอาอะไรสักอย่างมากรองมันสนามไฟฟ้าเนี่ยมันจะเปลี่ยนไหมเฟสมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าแค่นั้นเองไม่มีอะไรมันก็เลยเกิดเป็นว่าถ้าเอาตัวเนี่ย light ray ออกมาแต่ว่าอย่าลืมนะว่า electric field อ่ะสนามไฟฟ้ามันเกิดขึ้นในทุกแกนอย่างในฝลักของไฟฟ้าที่พูดว่าที่พี่บอกว่าไม่ว่ากล่องอ่ะมันจะอยู่ตรงไหนถูกไหมประจุมันจะเดินทางไปทุกที่นี่ก็เหมือนกันมันเดินทางไปทุกที่มันเดินทางไปทุกแนวแกนแต่ไอ้โพลาไรซ์ตัวเนี้ยเราแค่อยากทดสอบว่ามันเกิดแค่ในแนวแกน y แนวแกนเดียวหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดขึ้นแค่ในแนวแกนเดียวไหมแล้วมันลดลงเท่าไหร่โอเคนะทีเนี้ยในเนี้ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า induced light ray ก็คือแสงที่มันเจอโพลาไรซ์แผ่นโพลาไรซ์แล้วแล้วมันลดลงยังไงสองถ้ามันเข้าไปแล้วตอนที่มันยังไม่เข้าไปตรงเนี้ยเราเรียกว่า unpolarization นะอย่าง unpolarizing light ก็คือตัว polarize ที่ยังไม่ได้เกิดการกรองโอเคนะตัวต่อไปจะกรองมันเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแผ่น polarize sheet ก็คือตัวแผ่น polarize นะครับเอาไว้กรองอะไรกรองสนามไฟฟ้าโอเคนะสุดท้ายสิ่งที่กรองได้มันจะหักเหลือครึ่งหนึ่งตัวเนี้ยมันเลยได้เป็นสูตรสมการ I เท่ากับ1/2 I 0ก็คือเดิมมันสมมติว่าแสงนะมันมา 100% โดนอีแผ่นโพลาไรซ์นี้เข้าไปนะลดไปเลย 50%เยอะปะเยอะเลยนะครึ่งต่อครึ่งมันเลยเป็น1/2 I 0ไงเพราะ I ตรงนี้ที่เข้ามามันคือ I 0ซึ่งมันก็คือตัวเนี่ยแหละปรากฏการณ์ของ polarization นะครับแล้วทีนี้
เหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ที่บอกว่า electric field อ่ะมันไปทุกแนวแกนแต่เพจอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำได้ทุกแนวแกนอ่ะก็คือแบบมันไม่สามารถกรองได้ทุกแกนแบบสมมติว่าแผ่นเดียวอ่ะเราอยากกรองแสงอ่ะเรากรองได้แค่แสงที่มันมาจากทางเดียวถูกปะเช่นกัน polarization อ่ะมันก็เลยเป็นแผ่นกรองมันสามารถกรองหลายทางได้แต่ในการทดสอบอ่ะถ้าเราอยากรู้ว่ามันกรองในแกน y ยังไงอ่ะเราแค่ทำตัวแผ่นตัวเนี้ยให้มันมีแนวในการกรองแบบแกน y นะครับอันนี้ก็คือมันก็จะลดไปถูกปะแล้ว i ตัวเนี้ยมันก็มีสูตรของมันอีกเช่นกันก็คือ i เท่ากับ i ศูนย์คอสกำลังสองซีตานะครับอ่ะกลับมาที่โจทย์ของเรารู้สึกว่าแล้วข้อสุดท้ายแล้วโอเคอ่ะข้อนี้มันไม่ยากแค่ใช้หลักการ polarize ในการทำนะครับก็คือข้อนี้เรามาอ่านโจทย์กันก่อนว่าในฟิกเกอร์ที่33-4เขาบอกว่าbeam unpolarized ก็คือเริ่มแรกมันไม่มีการอะไรนะ polarize มีแผ่น polarize มาถูกไหมมันมาด้วย identity ก็คือเริ่มแรกมันมาด้วยเขาเรียกว่าอะไรแล้วนะไอตัว identity เมื่อกี้ตึ๊ดนี่ไง identity ก็คือกรองความเข้มของแสงนั่นแหละก็คือเรากรองความเข้มของแสงเขาว่าเริ่มแรกidentity มันคือ43 v per m กำลังสองแล้วทีเนี้ยเขาบอกว่า to send into system ผ่านไป polarize ก็คือมันมี polarize สองตัวถูกปะมี polarize 2 แผ่นเริ่มแรกมันผ่านแผ่นแรกก่อนพอมันผ่านแผ่นแรกเสร็จปุ๊บมันผ่านแผ่นตัวที่2ออกมาโอเคนะทีนี้เขาบอกว่า with a polarizing a direction ก็คือมีทิศทาง angle เขาให้ angle แรกมาครับเข้าใจดีนะให้ angle แรกมาก็คือ70องศา angle ตัวที่2ก็คือ90องศาในแนวแกน y ทีนี้อันนี้ในกรณีที่เป็นแนวแกน y แต่ถ้ามันไม่ได้อยู่ในแนวแกน y เราก็ต้องไปดูนะว่าแนวแกน x หรือว่าแนวแกน z มันเกิดโฟโตอิเล็กทริกที่ใช้คลื่นอะไรในการหาหรือว่ามันจะเป็นอิเล็กทริกฟิลด์เหมือนเดิมไหมถ้าเป็นแม่เหล็กมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งโอเคนะครับทีนี้เขาถามอย่างเดียวเลยก็คือ what is the identity of the light transmitted by the system เขาถามหาว่า identity ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเมื่อมันผ่านแผ่น polarize มาแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่นะครับก็ง่ายๆครับมาวาด free body diagram กันก่อนโอ้มันไหมรู้สึกว่ามันอยู่นะ free body diagram โอเคคือเริ่มแรกครับมันมีเพจ2เพจถูกปะอุ้ยขอโทษครับมันมี2เพจแล้วก็ทำการจึ๊ดมันมี2เพจถูกปะทีเนี้ยมันทำในแนวแกนไหนครับมันทำในแนวแกน y ถูกปะจึ๊ดอันเนี้ยนี่มันหน่อยนะอุ้ยจึ๊ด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 ทีเนี้ยเขามีเซต้ามาเซต้าแรกเขาให้มาก็คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ70ถูกไหมองศาแล้วตัวที่2เขาให้มาก็คือเซต้าตัวที่2ให้มาก็คือเท่าไหร่90องศาถูกไหมครับทีนี้ถ้าเซต้าตัวแรกเขาให้มา90องศาทีนี้เราก็สามารถหาความแตกต่างได้แล้วจากเซต้าแรกกับเซต้า2เราก็เอาทำไมเอาเซต้าของตัวที่เท่าไหร่ครับเอาเซต้าของตัวที่2ลบกับเซต้าของตัวที่1ครึ่งหนึ่งเมื่อมันผ่านมานี่นะตึ๊ดจากตรงเนี้ยสังเกตป่ะว่ามัน70พอผ่านตรงนี้มัน90แสดงว่ามันความต่างมันเท่าไหร่20องศาถูกไหมครับแสดงว่าซีต้าตรงนี้ที่เหลือตึ๊ดตรงนี้นะตึ๊ดมันจะเหลือ20องศาครับแล้วแสงที่มันเดินทางผ่านมาทางนี้นะครับทีนี้เขาถามหาว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์เนี้ยเขาถามหาว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ความเข้มของแสงก็คือ identity มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับก็ตั้งสมการเลยครับ i 1จะเท่ากับ1ส่วน2 i 0ใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ยเขาถามหาว่า i เมื่อมันผ่าน i ตัวแรกแล้วมันเกิดความเข้มแสงที่ผ่านไปครึ่งหนึ่งถูกไหมแสดงว่าสิ่งที่เราต้องการหาคือ i 2นะครับที่มันผ่านมาแล้ว transmitted ผ่านมาแล้วถูกปะก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเมื่อกี้สูตรมันก็คืออะไรสูตรมันคือ
i ศูนย์ถูกปะแล้วถ้ามันเป็น i หนึ่งก็ต้องใช้ i อะไรครับ ถ้ามันเป็น i หนึ่งก็ต้องใช้ i สองใช่ปะคอสกำลังสองธีตาเหมือนกันอันนี้ก็แทนเข้าไปในสูตรเลยครับ ก็คือ i หนึ่งคอสกำลังสองถูกปะธีตาเราได้แล้วใช่ปะ20ทีนี้เราก็แล้ว i หนึ่งเนี่ย จากสูตรเดิม i หนึ่งก็คือ i ศูนย์ถูกปะตรงนี้เราก็แทนค่าไปเลยครับ i หนึ่งก็คือ1/2 i ศูนย์คอสกำลังสองธีตาคือ20 i ศูนย์เรารู้ไหมนี่เขาให้มาแล้วครับ ตัวนี้คือ i ศูนย์นะครับ with identity เริ่มแรกที่มันยังไม่ผ่านโอเคนะ ก็คือ43 w per m กำลังสองขี้เกียจอันนี้ละขี้เกียจพูดแบบเต็มๆละi สองก็จะได้เท่ากับ43ใช่ปะส่วน2 cos กำลังสอง20 องศา คูณมันออกมาโซมันออกมาก็จะได้เท่ากับ19 v per m กำลังสองโอเค จบแล้วครับ แต่ว่าในข้อสอบพี่ไม่แน่ใจนะว่า มันจะมี3แผ่น มันจะมี4แผ่น หรือมันจะมีแค่แผ่นเดียว เราก็ต้องไปดูอีกทีโอเคนะทีนี้เดี๋ยวตัวเอกสารตัวนี้นะครับ ขอถามอาจารย์ก่อนว่าอาจารย์จะให้ไปดูไหมโอเคนะ แต่ว่าคลิปเนี่ยสบายใจได้ว่ายังไงก็จะอัปโหลดให้ทันก่อนสอบโอเคนะโอเค ก่อนสอบครับ โอเค ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ เป็นไงเหนื่อยไหม เหนื่อยใช่ไหม มารับทรัพย์ เดี๋ยวค่อยรับทรัพย์ได้ไหม รีบด้วยตอนนี้ โอเค วันไหน อะไรนะ ไหน เอ้า ผมเอาไว้ก่อนสอบ ไม่รับสินผมที่เป็นไฟล์ PDF หยุดการบันทึก ใช่ ส่งให้เลยไหม